ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะ หนูเข้าอีกซูมหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ แป๊บหนึ่งนะขอปิดอันนี้ก่อน โอเค เป็นไงบ้าง แฮปปี้ไหม แฮปปี้ ก็แฮปปี้ดีนะ 1 2 3 4โอเคได้ครับ ก็คือใช้ซูมนี้นะครับต้องขอโทษด้วยซูมนั้นก็คือฆ่าตัวตายไปเลยนะ ไม่ได้ใช้ละ ไม่เพราะว่าคือหนึ่งก็คือด้วยความที่แบบว่าพี่อะใช้ของตัวเองใช่ป่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเมมเบอร์มากกว่า2 คนนะครับ ถ้าเป็นตัวเนี่ยมันจะรันยาวได้หมายถึงว่ามันจะเรคคอร์ดยาวได้ อย่างเช่นแบบพอละอะอย่างดรีมเข้าหรือว่าไม่แน่ใจว่าไม่เกินเท่าไหร่สักคนมันจะมีเมมเบอร์อยู่ ใช่ ถ้าเกิน5 หนู คน คนเดียวอ่ะไม่ตัดแต่วันที่มีหนูกับ ใช่ ปอนอ่ะตัด อ้าวจริงเหรอก็คือเหมือนแบบถ้าเป็นตัวที่แบบว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยปกติพี่ก็จะสอนตัวส่วนใหญ่นะครับคลาสที่เป็น IELTS อะไรพวกนี้เนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงส่วนใหญ่มันก็จะเป็นมาแบบ private zone อะเนาะใช่ก็เลยไม่ค่อยได้ตัด แต่ว่าพอเราเป็นคลาสใหญ่ปุ๊บมันก็จะตัดใช่ป่ะถ้าเป็น personal ทีนี้เขาก็เลยส่ง ดร.ชาญมาให้นะ อาจารย์ตัวนั่นเอง รู้จักปะอยู่ต้องรู้จักสิ อยู่เอกหนู แล้วเขาไม่ได้ใช้ซูมนี้เหรอ หนูว่าน่าจะเป็นอันอื่นนะคะ ที่เขาใช้ อันนี้อาจจะแบบต่างหากหรือเปล่า แต่ว่ายังเป็นชื่อเขาเนาะหมายถึงว่า คือเพราะว่าเขาแจ้งบอกว่าซูมนี้ใช้ได้เลย เอาเลย ทีนี้อาจารย์โด เต็ม โด ที่ ก็ ใช้ทุกอย่างที่สอนเพราะขี้เกียจสวิชเพราะว่ามันต้องแบบหนูนึกภาพออกใช่ไหมมันต้องแบบไปเปลี่ยน account แล้วก็เข้าเมลใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันจะวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอหนูเข้าไปของตัวเก่าของพี่เนี่ยมันก็จะเด้งเข้าเมลนะฮะใช่ป่ะอะไรอย่าง เหร เงี้ย อคะก็ว่าทำไมพี่โดโดรู้เพราะหนูก็แบบว่าไม่ปกติก็คือถ้าเกิดว่ามีคนแบบเพิ่งเข้าหรือว่าแบบสมมติพี่ยังไม่เปิดซูมอ่ะแล้วก็มีคนเข้ามา let's say ว่าสมมติคลาสเรียน9 โมงแล้วเราเข้ามาแล้วประมาณ8 โมงครึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะเด้งมาที่เมลไงเพราะว่าเราผูกเมลไว้ Gmail อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเป็นยังไงบ้างDream แฮปปี้ไหม พี่โดโด หนูเปิดเทอมนี่แค่อาทิตย์เดียวนะหนู เป็นไงบ้างอยากทราบ พี่เห เห นื่ นื่ อ อย ย มาม าก กเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยขนาดนี้ออฟไปแล้วนะวันพุธหมายถึงว่าพุธไม่มีสอนและตรงกับวันแม่ใช่ป่ะยังรู้สึกว่าแบบตายละเหนื่อยมากเลยเนาะสอนให้มสวนี่แบบ energy หายเยอะมากเลยอะ พี่โดโดหนูโอ้วิชาเอกคือมันสนุกมากวิชาเอกเทอมเนี้ยแบบว่าดีทุกคนเลยแล้วอาจารย์ก็แบบว่าเต็มที่มากใช่ค่ะอาจารย์แบบดีมากเป็นแบบวิชาเทอมเนี้ยคือดีแล้วแต่ว่าใช่ใช้ energy เยอะมากแบบเรียนก็ต้อง discuss แล้วก็งานเยอะหนูต้องพรีเซนต์งานพรุ่งนี้คือสั่งงานไปแบบเจอกันครั้งแรกวันแรกสั่งงานเลยแต่ว่ามันออนไลน์คือจริงๆแล้วพี่เข้าใจเรานะว่าแบบไม่อยากทำงานเพราะเหนื่อยแต่ว่าพอเราเป็นออนไลน์ปุ๊บเนี่ยจำเป็นต้องทำงาน Dream เข้าใจไหมหมายถึงว่าแล้วตัวผู้คือเราไม่สามารถสอบเก็บคะแนนในคลาสหรือว่าควิซได้เลยหมายถึงว่ามันไม่มีถามว่าทำได้ไหมมันก็พอทำได้ในแง่ของการทำlet's say ว่าเป็นแบบ Google Form quiz หรือว่าอะไรพวกนี้ถูกไหมครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็ต้องเก็บคะแนนจาก participate นะครับหมายถึงว่าต้อง present หรือว่าเป็นแนวนี้มากกว่านี่ขนาดแบบคลาสแต่หนูว่าหนูแบบเริ่มชอบออนไลน์คลาสไปแล้วแบบว่าจริงเหรอมัน เพราะว่าตัวทั้งอาจารย์กับเด็กเนี่ยก็ต้องปรับเนาะหมายถึงว่าตัวพี่เองปีที่แล้วงงมากใช้ซูมไม่เป็นเลยแล้วแบบคือด้วยความที่การใช้ซูมมันต้องมานั่งดูเมสเสจถูกไหมคือถ้าเราพูดอย่างเดียวเนี่ยเด็กไม่ฟังอยู่ละ participation ที่เช็คได้ก็คือดูซิว่าเขาจะพิมพ์เมสเสจหรือเปล่าอันนี้คือต้องบังคับครูต้องบังคับอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็คือเราก็จะพูดไป3 ชั่วโมงเหนื่อยกว่าเดิมอีกนะ ใช่ประมาณนั้นโอเคเฮ้ยเดี๋ยวขอเริ่มฟีดแบ็กครั้งที่เราเดี๋ยวขอหาก่อนหนูส่งวันที่เท่าไหร่นะส่งมาวันที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้ขอเช็คหน่อยนะวันพุธใช่วันพุธรู้สึกว่าใช่เป็นไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องเรียนกับอาจารย์โดโดครั้งหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเดิมเลยเหรอครับหมายถึงว่ากลุ่มเดิมเลยอ๋อสิเหมือนตามมาเรียนเลยเนาะ
แต่ว่ามันเป็นวิชาตัวฟรีไม่ใช่เหรอทำไมยังเป็นกลุ่มเดิมหมายถึงว่าอ๋อ พี่กำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่กลุ่มฟรีค่ะ คือถ้าหนูจะเรียนวิชาโทตัวเนี้ยหนูต้องเรียนวิชาพี่โดโดหรอใช่แต่ว่ามันเป็นเทอมที่แล้ว oral เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเหมือนเขาบอกว่ามันเป็น free elective หมายถึงว่ามันเป็นเขาเรียกว่ายังไงนะใช่ใช่คือคไม่นอยากใช่เหรอเรียนแบบอยากลงฟรีก็ได้สรุปเป็นแบบเป็นโทแทนก็คือ major เรา psychology โทภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเหรอเก๋ๆ ประเรามาณนั้นโทอะไร คือชื่อมันเต็มคือภาษาอังกฤษสารสนเทศคือหนูเรียนทั้งแบบไอทีกับภาษาอังกฤษมันก็งงๆเนาะแต่ว่านั่นแหละวิชาพี่โดโดก็คือหนึ่งในวิชาที่หนูต้องเก็บอือฮึอ๋อแสดงว่าวิชาพี่คือตัวเมนสิไม่หมายถึงว่าพอเราสิ่งตัวที่เราเข้าใจเมนของก็คือว่าวิชาโทนะอ่อืสี่มนั่นก็หมายว่าพี่ก็ต้องสอนมากกว่า2 ตัวนี้แน่เลยหมายถึอืงว่ากำลังจะมบอกว่าตอนแรกเข้าใจว่าเป็น free elective ก็คืออ๋เอาค่ะหมายอถึงว่าเอาอาจารย์พิเศษท่านไหนก็ได้มาฟิลถูกไหมแต่พอมันเป็นแบบ track major minor เนี่ยแสดงว่าต้องฟิกคนสอนไงเก็ตป่ะหมายถึงว่า มันอาจจะไม่ได้ฟิกคนสอนแต่ว่าอาจจะ let's say ว่าอย่างเช่นแบบคลาสนี้ก็ถูกคือพี่ก็สอนครั้งแรกเหมือนกันนะ reading writing นะเปล่าไหมหนูว่าพี่แต่ก็ยังไม่เราอาจจะได้สอนอีกปีหน้าก็ได้นะแล้วพี่เราได้สอนออรัลไม่ด้วยไหมหมายถึงว่าคือพี่สอน TOEIC อยู่แล้วเพราะว่า background พี่เป็นติวอ๋เตอร์มาก่อนไงอหมายถึงว่าเขาจะให้ล็อกไว้ที่คือหนูก็จะได้เรียนมั้งปีหน้าปีนี้ปี 3ปะแล้วทำใช่ไมเด็กในกลุ่มเราพวกต้อ TOR ชื่ออะไรนะทอที่อยู่ปากที่อยู่ภาษาไทยอะครับที่เรียนอ๋อที่เรียนที่เรียนกับเราอือหือเหมือนกัน อันนั้นเนี่ยเขาก็จะได้เรียน ECP ก็คือ TOEIC กับจริงเหรอพี่แล้วพี่เลยงงว่าแบบสรุปมันเรียนตอนไหนหมายถึงว่าเรียนปี 3หรือว่าปี 4เนี่ยยังงงกับเขาอยู่ปีอะไรหนูยังไม่รู้เลยอ่ะคปีสามนละอย่างหนูอยู่ปี 3ไม่ใช่เหรอหนูอยู่ปี 2ใช่หนูปีสามอยู่ปีสามหนูอยู่ปีแล้วหนูสามเรียน TOEIC กับใคร ECP หนูยังไม่ได้เรียนหนูเรียนตอนปีสี่ค่ะหรือว่าเขาแบ่งกันหรือเปล่าพี่โดโดไม่มันจะมี นี่หนูไม่แน่ใจ psychology อยู่นะพี่อ๋อเหมือนกับเพื่อนพี่ไปสอนแต่พี่ไม่ได้สอน psychology เทอมนี้พี่สอนภาษาไทยกสบสสบมนุษย์อิงอือฮึมนุษย์อิงแน่แล้วปีหน้านอนอยู่แล้วแล้วปีหแล้วก็ น้าพี่โดโดสอนปีหน้าเหรอไม่หมายถึงว่าเอาอย่างนี้คือพี่ต้องสอนตัว TOEIC ให้เราอยู่แล้วอือฮึคลาสที่ต้องสอนหนูเนี่ยมันเป็นคลาสที่เขาบอกว่าขอให้สอนหรือเปล่าไหมอือฮึตอนแรกมันไม่มีอืมในตารางในในการดิวอะเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือจริงๆแล้วเราสอนได้ทุกอย่างแหละเพราะว่าครั้งที่แล้วก็คือแบบว่า oral อ่ะเขาบอกว่า substitute แทนอาจารย์ฝรั่งนึกภาพไหม oral ที่หนูได้เรียนกับมาก พี่อ่ะพี่ใช่โดโดหมายถึงว่าเป็นโชคของหนู ทำไมอ่ะ หนูเคยเรีย ไม่นกับเขางั้นหนู น่ากลัว หนูมากเลเครียดอย่างยนี้เหรออ๋อใช่เขาน่ากลัวจริงเหรอเขากดดันให้เราก่อนหน้านี้คนอื่นเครียดเหรอครับหนูก็ใช่ค่ะหนูก็เรียนภาษาอังกหนูฤษมาเคอ๋อยหนูเคยปรับพื้นฐานกับเขาตอนปีหนึ่งแบบตอนที่จะสอบโทอีกอะแบบอืมันน่าสิเครียดใช่อืแล้วมเด็กน่าจะแบบคอมเพลนกับอาจารย์ตัวไปว่าแบบว่าอุ้ยมันกดดันอะไรเงี้ยเพราะรุ่นพี่ก็บอกว่ากดดันเหมือนกันอืใช่ก็ประมาณนั้นเขาก็เลยให้ซูมดรชาญมาให้พี่ใช้เพราะพี่ก็บอกว่าผมมีปัญหาเรื่องการ record ครับหมายถึงอืว่าตอนแรกเนี่ยจะใช้ ม Google Meet แหละแต่ว่าสุดท้ายมัน record ไม่ได้อยู่ดีเพราะเราใช้ อืม Gmail เนาะมันจะอืบล็อกเหมือนกันไงหมายถึงว่าGoogle Meet โอเคเคลียร์ชัดแต่ว่าต้อง assign ให้เด็ก record แล้วทีนี้มันจะมีอยู่คือวีคนั้นจำได้ไหมว่าแบบอย่างเสกเราน้องเตยชื่ออะไรไม่รู้จำสักคนหนึ่งเตที่ ย record อืให้แล้วมก็ส่งมาให้ ทีนี้พอเราส่งมาให้ปุ๊บพี่ส่งไฟล์ไม่ได้เพราะมันใหญ่ต้องมานั่งตัดอีกรำคาญเข้าใจไหมอืมหมายถึอืงว่ามันจะมอืมวุ่นวายทีนี้พอเราไปสอนเด็กเมเจอร์มนุษย์อิงโทอีกนะครับกับจีนญี่ปุ่นไม่มีใครเรคคอร์ดให้พี่เลย3 คลาสไม่ได้ไงเพราะว่าเขาต้องออนไลน์มันต้องส่งพรูฟพี่ก็เลยถ้ามันยุ่งยากในการ assign เด็กขนาดนั้นกลับมาเรียนตัด40 นาทีแค่นั้นเหตุผลมีอยู่แค่นั้น อืแต่ว่ามเขาก็เลย offer ตัวนี้มาให้เพราะว่าขี้เกียจแบบมานั่งทำงานเยอะไงแค่สอนอืก็ ม ก็จะแค่ตายสอนก็อยู่แล้ว โอ้ อันหนูน่าจะเข้าใจป่ะหนูก็อยากเข้าเป็นใจครูใช่ไหม หนู หรืเข้าใจอเปล่าแบบคนเป็นครูมันต้องพูดอะเนาะต้องถ้าก็ เป็นหนูแบบว่าเลิกเรียนปุ๊บหนูคงแบบจไม่บเลยคือพี่มองว่าในมุมพี่เชื่อว่าคนที่อยากเป็นครูหรือว่าเป็นอาจารย์เนี่ยเขาชอบพูดอยู่แล้วตัวพี่เองอือหือเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบพูดเก่งอือหือพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหนูเองก็เป็นคนที่พูดเก่งนะ Dream แต่ว่าปัญหาคือว่าต้องคุมคลาสไงไม่งั้นอืมันจะโดนฟีดแบ็กมหนูเข้าใจฟีลป่ะ
อ่าฮะ สมมุติพี่ไม่ได้คุมคลาสเนี่ยเรียนอะไรไงก็ได้มันสมมุติว่านิสิตนักศึกษาหมายถึงว่านิสิตเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่ก็เปิดซูมได้ถูกไหม มันก็ไม่ หนู ได้ ไม่ ไง ทำนะไม่ยูรู้ป่ะว่าแต่ละคนทำล่าสุดอ่ะให้ speaking อ่ะบางคนอยู่บน BTS MRT เฮฮาปาร์ตี้มากเข้าใจป่ะหมายถึงว่ามันไม่ได้มีหมายความว่าเราอ่ะอยู่บ้านไงมันเรียนที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ว่ามันไม่เวิร์กว่ะเพราะว่ามันหมายถึงว่าอยากให้อย่างพี่อ่ะต้องคุมห้องเลยนะทุกครั้งที่สอนหรือเปล่าไหมเพราะเสียงมันเข้าเยอะมากหนูเองก็น่าจะรู้ว่าแบบหนูก็ต้องอยู่ในห้องอย่างเดียวป่ะหรือว่าหนูออกไปข้างนอกด้วยไม่หนู พอเรา อยู่ใน เรียน ห้อง ใช่ไหมพอเราเรียนเหมือนแบบเราก็ต้องมานั่งเซตว่าห้องนอนหรือว่าห้องที่เราอยู่อะคือห้องเรียนแต่บางคนไม่ใช่ไงบางคนก็แบบว่า next station เพลินจิตเข้ามา สนุกตลกมากเลยโอเคฟังเสียงน้องดรีมครับมัมมอยทั่วไปตาละสู้ๆนะอยู่ one two three go sorry Well, I was saying that it happened when just 4 weeks ago, I was at my apartment. Then I heard the screaming from my neighbor's daughter. She is a little girl. She lives in front of my room. And then that day, I was talking to my therapist. I tried to concentrate for a long time, and I tried to talk to him like what happened this week. Then when I heard that screaming, I stopped. Like I cannot focus or keep going on my story. I think the cause of that noise because she was furious or maybe she was angry. Maybe she cannot go out there or run in the hallway because we live a lot of people in this world. And I deal with noise with stop the conversation because my therapist told me like you can stop dream if you cannot have some concentrate. So I'm stop and try to keep concentrate again. And I feel like when it comes to out of my control, sometimes I'm annoyed because a lot of time, especially in the evening, she always screaming at the hallway. But I understand her completely because when I was a child at her age, I like to run, I like to go outside my home. Her home, I think, is the same size of my room. So it's quite awkward when children live in a small room. So I think she needs to run and go downstairs. But for this situation, it's hard to put me off and go run outside. So even I annoy her, but I understand her completely. มาครับ เฮ้ยแต่ก็ดีขึ้นนะหนูพอเราฟังเสียงตัวเองปุ๊บมันเป็นไงวะหนูเอาพี่โดฟังอีกอันหนึ่งคืออันนี้หนูแบบว่าก็รู้สึกว่าเฉยๆใจอันหนึ่งหนูว่าแบบดีกว่าจริงเหรอแต่ว่าพี่ว่าทำไมเสียงเราเบาลงปะหมายถึงว่ารู้เปล่าอะใช่อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน โอ แบ เค บตอนที่หนูแบบฟังอีกทีหนึ่งหนูก็รู้สึกว่ามันเบาไหมหมายถึงว่าอันนี้พี่แค่คือพี่ฟังมาแล้วล่ะแต่ว่าตอนที่ฟังกับตอนนั้นคือฟังกับหูฟังมันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าฟังจากอันนี้คือเปิดลำโพงถูกไหมพี่รู้สึกว่ามันเบาไปแต่ไม่เป็นไรครับให้หนูคอมเมนต์ตัวเองก่อนนะครับในแง่ของ fluency ครับผมหนูว่าหนูว่ามันน่าจะดีได้กว่านี้ใช่แบบถ้าในสกิลแบบตอนนี้ที่เป็นแบบนี้หนูว่าแบบน่าจะทำได้ดีกว่านี้ค่ะเพราะว่าแต่ว่าคอนเทนต์ดีอยู่แล้วโอเคขอบคุณค่ะก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอีกอันนึงหนูว่าดีกว่าดีกว่าใช่งั้นเราฟังอันใหม่ดีกว่าเราจะได้คอมเมนต์ทีเดียว โอเค one two three go Yeah, this is very Japanese. Honestly, I'm not designed to study Japanese because I studied in science program at high school and we learned about science and mathematics very hard.
extremely hard. So the school decided to have the third language for us. It was Japanese. I studied Japanese. The first of all, I have no passion about Japanese. I used to watch Doraemon, the TV show from Japanese, but am not passionate about it. And another reason, I don't have any passionate at all. But when we start the class, teacher tried to teach us by the song from Doraemon. We translate it together, and sometimes he taught about the vocabulary or about the word by pictures, and sometimes games. It makes that class really fun. The positive way that I get from that class is I'm not only like learning about language, but I was also study about Japanese culture, Japan culture, and I feel like I can relate because this class is not too like serious like mathematics, calculus, biology, or chemistry. But the negative feeling for me, I cannot keep everything that teacher taught me when I pass the test. Like I just read the book and remember the words just only for test. Well, I studied from the school for 3 years. I completely forgot every word that she taught me, and it's so extremely sad for me. เป็นยังไงบ้างเอาใหม่ครับ fluency เราเป็นไง coherent กับ fluency ของเรา อย่างนี้ดีกว่าพี่ถามเป็นศัพท์ย่อยไปเลยเพราะถ้าเกิดว่าถามเป็นแบบ fluency มันจะดูกว้างไปพี่ถามอย่างนี้หนูรู้สึกว่าหนูพูดชัดไหม หนูรู้สึกว่าชัดนะชัดนะครับ2หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกหนูพูดคล่องหรือเปล่าอ่ะคล่องไหม fluent หรือเปล่าตอนพูดหนูรู้สึกว่ามันคล่องแต่ตอนฟังมันก็ช้ากว่าที่หนูคิดไว้นะอ๋อแล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูพูดแล้วมันโยงซึ่งกันและกันไหมครับใน storyline เดียวกันหนูว่าโยงนะโอเคถ้าอย่างนั้นก็ผ่านละ fluency กับ coherent ก็คือให้หนู remind ตาม3ข้อที่พี่ถาม1พูดเคลียร์หรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ย2พูดคล่องไหม fluent do you speak fluently do you speak clearly แล้วก็ do you speak coherently ก็คือเชื่อมโยงกันหรือเปล่าโอเคประมาณนั้นนะครับได้เนาะเพราะฉะนั้นตัวที่2ครับผมvocab หนูว่าหนูไม่ค่อยใช้ศัพท์ซ้ำนะยกเว้นคำเชื่อมแบบว่าอาจจะเชื่อมแบบหลายครั้งแอนและอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องคำศัพท์แบบใช้คำนี้ตลอดหนูว่ามันก็ไม่ตลอดนะโอเคมันอาจจะกว้างไปพี่ถาม specify ไปทีละข้อแล้วกันหนูรู้สึกหนูมั่นใจไหมพอเราใช้ adjective แบบ adjective อย่างเช่นแบบ it was impressive it was interesting it was wonderful and I think it is incredible คำพวกนี้เนี่ยจะถือว่าเป็น adjective งงที่พี่เสือไหมไม่งงค่ะแต่ว่าโอเคถ้าแบบนั้นหนูว่าเนี่ยมันยังเฉยอยู่อ่ะหนูใช้ noun เป็นป่ะอย่างเช่นสมมติว่าต้องเปลี่ยนคำ let's say ว่า this is an active participation ไม่ใช่ participate ไม่ใช่ participative อะไรเงี้ยแยกได้อยู่เนาะหมายถึงว่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็ไม่คือเรื่องคำศัพท์เนี่ยเขาจะวัดในเรื่องของว่าเฮ้ยเรียงกันเป๊ะหรือเปล่า adjective plus noun หรือว่า noun plus noun หรือว่า verb it offers an incredible thing สมมตินะครับหรือว่า it provides beneficial things let's say ว่าเป็นแบบนั้นเก็ตป่ะก็คือใช้แค่ adjective กับ noun verb แน่นอนมันต้องพูด verb อยู่แล้วนี่ ไม่งั้นมันจะไม่รู้เรื่อง ถูกไหมแต่ว่าในแง่ของ rank พี่กำลังบอกว่า rank อย่างเช่นสมมุติถ้าบอกว่า take a shower มันก็จะต้องเป็น take a shower หรือ take a bath ที่มาแบบนี้ตลอดเราเรียกว่า rank ของ vocab เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นการเช็คว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่าหรือว่า go to business นะครับgo quickly let's say ว่าเป็นแบบนั้นนะครับหรือว่า things like that ใน way ของ speaking ก็จะประมาณนี้ทีนี้ตัวที่3ครับผม grammar ให้พูดความรู้สึกของตัวเองก่อน
grammar เหรอหนูว่าครั้งนี้ไม่ค่อยแก้เท่าไหร่นะ ดี tense หนูใช้ tense แยก tense ได้ไหมเช่นต้องเวลานี้ต้องใช้ past tense ได้ เวลานี้ต้องใช้ present อือฮึ tense เวลาหน้าต้องใช้ future แต่ tense ว่า อันนี้ไม่น่า แต่ เป็นไร แบบ แล้ว แต่มันอยู่ที่แบบว่าตอนพูดอาจจะมีสติรู้ตัวไหมว่าแบบว่า ใช้ tense ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับ past หนูแบบหนูค่อนข้างรู้เช่นแบบว่าพูดไปคำนึงแล้วแบบหนูว่านี่มันไม่ใช่ past หนูก็จะกลับไปแก้ self correction เนี่ยถามว่าทำได้ไหมก็คงไม่สามารถlet's say ว่าถ้าแบน7แล้วกันนะครับ self correction หมายความว่าสมมติเราแบบว่า it is แล้วก็เฮ้ยมันเป็น past แล้วก็เราไปเป็น it was อะไรอย่างเงี้ยถามว่าทำได้แต่ว่าไม่ควรเกิน let's say ว่า 2-3 จุดถ้าอยู่มีการ self correction มากจนเกินไปเขาจะถือว่าโอเค fluency ตกเพราะฉะนั้นไม่ควรจะได้แบน7คือ7นี่ถือว่าพี่ให้เราคิดอย่างนี้7 เต็ม 9หมายความ80%เหมือนคล้ายๆกับว่าเราต้องทำคะแนนให้ได้80คะแนนส่วน100อ่ะมันก็เลยต้องให้แบบว่าคนที่ได้แบน7เนี่ยก็เลยเกรดออกมายากใช่ก็ถือว่าสูงเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าเอาง่ายๆคือคนที่ได้แบน7ก็ fluent คือส่วนใหญ่เนี่ยพอพี่เทรนเนี่ยพี่สอน speaking อะไรก็ตามแต่เนี่ย fluency จะมาแบบคือเขาimprove อยู่แล้วหนูเองก็เป็นคน improve นะครับในเรื่องของ fluency จาก day 1จนถึงวันนี้เนี่ยก็ถือว่าแบบก็ถือว่า switch อยู่นะ dramatic อยู่หมายถึงว่าแบบ ใช่ไหมอันนี้ไม่ทราบนะแต่ว่าเราน่าจะ realize หรือว่าแบบนิดหนึ่งรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะฉะนั้น fluency เนี่ยพี่ต้องเน้นมากๆและฝากแต่ว่าคืออย่าไปกดดันตัวเองเยอะเพราะว่าจริงๆแล้ว fluency เนี่ยมันจะ contradict กับ accuracy หมายความว่าอย่างที่พี่เคยบอกไปว่าพอเราจะดึง fluency เนี่ยบางครั้งเราไม่สามารถที่จะ concern grammar ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอเรา you concern เรื่อง grammar by the way ก็คือ you ไม่สามารถที่จะขึ้น fluent ให้มันเร็วหรือว่า pace ในการพูดเร็วขึ้นนั่นเองฟีลนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยมันถูกเกรดนะครับหมายความเร็วก็ต้องพูดเร็วพูดถูกก็ต้องให้เป๊ะอีกทำไงดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดยากสำหรับ speaking ถูกไหมฮะอย่างเช่นพอเรา writing เนี่ยเราจะ concern ว่าให้ต้องเขียนให้ถูกไหมเราไม่ได้โฟกัสว่าต้องเขียนเร็วมากถูกไหม แต่ว่าพอเรา speaking ปุ๊บเนี่ยมันเป็นการสอบสัมภาษณ์มันจะเป็นเวว่าแบบคนนี้พูดว่ะฟังแล้วดู fluent คำว่า fluent พี่ว่าทุกคนตัดสินหมายถึงว่าพอเราฟังครับพอเราหนูฟังอะไรก็ตามแต่เพื่อนเราอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราจะเซนได้ว่าใคร fluent ไม่ fluent เนาะนึกภาพไหมมันจะมีคำตอบอยู่นิดนึงแต่เพียงว่าเราก็ในส่วนของ IELTS เนี่ยพี่ก็เลยหลังจากที่ fluent ได้แล้วที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ย for sure that the student is fluent เพราะฉะนั้นก็มา correct ในเรื่องของ accuracy หรือว่า wide range ของ grammar อีกทีหนึ่ง pronunciation เป็นไงบ้างเอาจริงหนูว่ามันพอฟังพี่โดโดตอนแรกที่หนูคิดว่าแบบแบบมันไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยแต่ฟังดีหนูว่าหนูออกเสียงชัดนะดีขึ้นนะตัวตัวแบบ applic เขาเรียกว่าตัวแบบตัวใช้ลิ้นอยู่ก็ดีขึ้นนะappreciate มากๆแสดงว่าได้จากอาจารย์โดโดมาเยอะหมายถึงว่าเทรนดีไม่หมายถึงว่าแบบตัวสำเนียงเนี่ยพี่ไม่ expect ว่าเด็กเนี่ยจะทำได้นะเพราะว่าหนูก็จะ feel ว่าคนบางคนที่ accent ดีเนื่องจากว่าเขามีการใช้เสียงคือ voice training หรือว่าเล่นเสียงเก่งเก็ตปะเพราะฉะนั้นสำหรับบางคนเนี่ยพี่ไม่ได้อย่างน้องส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเขาพูดไม่เขาเรียกว่าไม่ต้องออกเสียงแบบ strong ขนาดนั้นพี่ก็โอเคนะหมายถึงว่า accent ใคร accent มันแต่ว่าอย่าให้แบบ plain จนเกินไปก็พอนึกภาพไหมแต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบover หรือว่าแบบเขาเรียกว่ายังไงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับพี่จะลองถาม Dream ว่าพอเราพี่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันดู over หรือว่ามันดู natural ครับมัน natural นะมันก็ดูเหมือนฝรั่งคุยปกติถูกไหมฮะใช่ป่ะหรือว่าแบบแล้วพี่โดโดแบบไม่ได้พูดภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่ก็เรียนจริงเหรอไม่ได้พูดจะบ้าเหรอไม่ได้พูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กก็เรียนหนังสือทั่วไป ไม่ได้เป็นลูกครึ่งด้วยนะเป็นคนปกตินี่แหละใช่พี่เป็นlet's say ว่าเป็นไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษอย่างไรไม่เคยก็คือเรียนภาษาอังกฤษดูซีรีส์เป็นไม่ใช่ดูซีรีส์ก็คือ exposed to English environment
สมมติว่าเราไม่ได้มีโอกาสไปคุยกับสื่อต่างชาติเยอะเราก็ต้องฟังว่าฝรั่งแต่ว่าประเด็นก็คือว่าพอเราเป็น interest หมายถึงว่าสมมติว่าชอบดูเอลเลนชอบดูทีวีโชว์ที่เป็นภาษาอังกฤษตลอดมันก็จะ pick up accent เหล่านั้นมาแต่ส่วนตัวพี่ชอบดู British ไงพี่จะแบบโน้มไปทาง British มากกว่าส่วนใหญ่คนเนี่ยจะได้ accent ที่เป็นอเมริกันจ๋าถูกไหมส่วนใหญ่คนที่ฝึกภาษาแล้วกันจะพูดเป๊ะแล้วก็มีความเป็นอเมริกัน accent ไปเลยแต่ว่าของพี่นี่พี่จะแนวแบบโซนแบบมีความลอนดอนสูงนิดนึงเลยแต่ว่ามันแล้วแต่นะครับแต่ว่าพี่ชอบดูพวกPrime Minister ของ UK ก็เลยจะแบบดึง pick up accent ตรงนั้นมาอะไรประมาณนี้แต่หนูก็ดีขึ้น accent ดีขึ้นวันนี้คือชอบตัว R หนูมากไปเทรนมาใช่ไหม ดีขึ้นนะครับว่าหนูคิดว่าพี่โอโดเป็นลูกครึ่งนั้นเนี่ยแบบว่าตอนที่เรียนครั้งแรกเป็นลูกครึ่งอะไรไทยอังกฤษอย่างนี้เหรอ ลูกครึ่งอะไรครับแบบลูกครึ่งอะไรไม่รู้แต่ว่าน่าจะเป็นลูกครึ่งไม่ถามว่าเป็นไม่ได้เป็นลูกครึ่งแบบลูกครึ่งจากพ่อแม่ไงแต่ว่าเขาเรียก ancestor หรือว่า hierarchy เก่า let's say ว่าปู่ย่าเนี่ยก็มีเชื้อพวกแบบอินเดียปากีอะไรอย่างเงี้ยงงปะแต่ก็ไม่ใช่ลูกครึ่งที่เป็นจะบอกว่าไงดีไม่ใช่ลูกครึ่งที่เป็น UK กับไทยอะไรแบบที่เป็นลูกครึ่งแบบครึ่งจริงๆอะไรเงี้ยใช่แต่อาจจะได้แบบในแง่ของการออกเสียงเพราะว่าคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเวลาออกเสียงอาจจะเขาเรียกว่ายังไงนะไม่ได้แบบก็คืออาจจะเทรนหรือว่ามีแนวโน้มในการไปในทางที่แบบว่า proper accent ของ British หรือว่า American ได้ดีขึ้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เทรนนะเพราะอย่าง Dream เองเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าหนูต้องเข้าใจก่อนว่า accent หนูก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นตอนเรียน oral ถามว่าพูดภาษาอังกฤษได้แต่ว่ามันฟังแล้วเหมือนเราจะเซนได้เลยว่านี่คือเด็กไทยคนหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษเก็ตไหม เป็นถูกไหมหมายถึงว่าเราจะเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นแต่ว่าพี่ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่เพียงว่าแต่วันนี้เนี่ยหนู progress ขึ้นอาจจะเป็นแบบเรา positive กับการเทรนที่มันแบบได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะหนูดูคีสเขาชื่อคีสหรือเปล่าคนนั้นเนี่ยก็เป็นแมนเชสเตอร์เป็น British accent แล้วเขาพูดช้านะใช่เขาพูดช้าและชัดมากเข้าใจง่ายชัดเวอร์คนนั้นคือแบบเป็นครูต้องพูดช้าพี่อาจจะพูดไม่ชัดเท่าเคทถูกไหมฮะเขาจะคิดว่าเคทไม่รู้เหมือนกันสักอย่างหนึ่งหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าไปดูมาแล้วใช่ไหมไปดูแล้วใช่ปะหนูดูทุกวันเลยจริงเหรอถ้าอย่างนั้นก็ accent ดีแล้วแหละน้องไม่ต้องซีเรียสมาครับเราขอเริ่ม pronunciation ก่อนนะพี่ขอเทรน pronunciation เราก่อนแล้วกันได้ไหมฝึกเยอะๆลองเป็น2เวอร์ชันเหมือนขอให้หนูพูดเยอะๆแล้วกันนะครับก็คือดูเป็นA กับ B compare ไปนะครับ 1 2 3 go Can you cook? Oh yes, I love to cook. Honestly, I don't think I can cook very well, but I always try my best. I consider it one of my hobbies. Who does the cooking in your family? My mom does. Sometimes my older sister cooks for dinner. On weekends, I sometimes cook too. What is your main meal of the day? Well, I can say lunch is my main meal. I usually skip breakfast and I just have light dinner. Okay, รอบสอง Can you cook? Oh yes, I love to cook. Honestly, I don't think I can cook very well, but I always try my best. I consider it one of my hobbies. Who does the cooking in your family? My mom does. Sometimes my older sister cooks for dinner. On weekends, I sometimes cook too. What is your main meal of the day? Well, I can say lunch is my main meal. I usually skip breakfast and I just have light dinner. เวทครับผม A ไป B อันไหนดี B ค่ะเมื่อกี้แบบมันรอบ2เหรอแต่ว่าทำไม accent ดีขึ้นพี่ค่อนข้างตกใจวันนี้ว่ะจริงๆคำว่าอ่านเราเนี่ยมีความแบบเน้นนิดนึงใช่ไหมเมื่อกี้ดีขึ้นเนาะรู้ตัวปะเนี่ย
จริงเพราะว่าหนูเป็นคนที่พูดแบบ superficial เข้าใจว่า superficial ไหมหมายถึงว่าเสียงของหนูไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่แบบมันพื้นมันจะเป็นแบบ ๆ เหมือนอือฮึ เหมือนเสียงแผ่วลมออกจากปากมากกว่า แต่ทีนี้เนี่ยการใช้ภาษาอังกฤษมันต้องเล่นทั้งกล่องเสียงนะครับหมายความว่าอย่างเช่นคำว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอะไรก็ตามแต่มันจะต้องเหมือนคนที่ร้องเพลงมันต้องมีการ voice training อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงถูกป่ะแล้ววันนี้พี่เซนได้ว่าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าดีขึ้นนะยิวอันนี้ไม่ได้แบบชื่นชมหรือว่ายออะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้จักกันอยู่แล้วไม่ยอหรอก หมายถึงว่าไม่มีทางยอด้วยเพราะว่าดูทรงแล้วแบบก็ไม่ค่อยแบบจะหมายถึงว่าพี่เป็นคนที่แบบถ้าเกิดว่าเห็นว่าแบบคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเด็กทั้งเก่งปานกลางแล้วก็อ่อนถูกไหมครับแต่ว่าเราต้อง approach ไม่เหมือนกันอย่างตอนครั้งที่แล้วที่สอนปอนเนี่ยพี่ก็จะแบบว่าเชียร์อัพนะไม่ได้ว่าเลยด้วยซ้ำนึกภาพไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้อง Dream พอได้แล้วเนี่ยพี่ก็ต้องแบบเฮ้ยbetter for the better ถูกไหมฮะก็คือต้องดีขึ้นนี่แหละแต่สำหรับเด็กที่เก่งอยู่แล้วเนี่ยก็พูดภาษาอังกฤษไปเลยเพราะมันจะมีคลาสมนุษย์อิงถูกไหมก็โซโล่ยาวไปเลยครับ เข้าใจไหมเพราะว่าคือเขาได้อยู่แล้วไงเด็กมนุษย์เองเนาะหมายถึงว่าแบบมันก็ไม่ได้มีปัญหาหมายถึงว่าส่วนใหญ่แล้ว let's say ว่าแบบก็คือ fluent หรือว่าแบบฟังได้อยู่แล้วแล้วก็แบบว่าก็แล้วแต่คลาสอีกทีหนึ่งนะครับokay good next one ขอนะมาฮะ one two three go On what occasions do you eat special foods? I eat special foods on special occasions like birthday parties, weddings, New Year's, and another, right? etc. ใช่ไหม Even on small and simple gatherings, there are special foods too. Which foods from your country do most foreign people enjoy? I think foreign people are always eager to try local and exotic foods. Tourists and foreigners eat our local and traditional foods in my country. On what occasions do you eat special foods? No, not very much. Aside from being unhealthy, I'm not fond of salty foods. รอบสอง On what occasions do you eat special foods? I eat special foods on special occasions like birthday parties, weddings, New Year's, and other. Even on small and simple gatherings, there are special foods too. Which foods from your country do most foreign people enjoy? I think foreign people are always eager to try local and exotic foods. Tourists and foreigners eat our local and traditional foods in my country. On what occasions do you eat special foods? No, not very much. Aside from being unhealthy, I am not fond of salty foods. 1ว่า2ครับ 2 ค่ะ ใช่พี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่า2เดี๋ยวพี่เสริมให้นิดนึงก็คือตอนนี้เนี่ยเรื่อง accurate หรือว่า accuracy ในแง่ของการ spelling พี่ว่าไม่ค่อยมีปัญหาการลงท้ายออกเสียง s ต่างๆเนี่ยหนูไม่หลุดเลยแต่ว่าเหลือแค่ movement นะครับ for example ยังไงดีลองข้อ5ก็ได้นะครับหมายถึงว่าพอเราอ่านเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องหยุดที่ full stop แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะหยุดที่ verb to be หรือว่า connector ก็ได้เหมือนกันอย่างเช่น I think foreign people are always eager to try to local and exotic food เก็ตปะหยุดที่ verb ก็ได้ประมาณนี้งงไหมฮะไม่งงค่ะแต่ว่าดีละก็ตอนนี้คือสเต็ปถัดไปแล้วกัน advanced level ก็คือ หนูต้องเทรน movement ของเสียงเก็ตปะโอเคไม่เพราะว่าเมื่อกี้คือตอนแรกๆคิดว่าแบบกลัวหลุด ed เพราะตัวนี้สำคัญมากแบน7นะ ed ต้องออกเสียงชัด plural forms ต้องออกเสียงชัดแล้วก็การ stress เสียงต้องออกเสียงชัดอย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างว่า receive กับ receive ที่แปลว่าใบเสร็จเป็น noun ถูกไหมฮะ receive ถ้า stress ตัวหลังก็จะเป็น verb แปลว่าได้รับเห็นปะตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี variation ของการออกเสียงนิดหนึ่งแต่ว่าภาพรวมก็โอเคนะฮะดีละ มาถึงคิวหนูต้อง prepare แล้วครับ
งั้น timing 1 นาทีนะทำเรื่องนี้นะครับเรื่องอาหาร โอเค โอเคพร้อมนะ one two three go Okay หมดเวลา thumbs up so you need to talk for 2 minutes speaking are you ready พี่เราได้หนูขอ20 วิได้ไหม ได้ โอเค งั้น2 นาที 2 minutes speaking 1 2 3 go Well, I would say that this food is steak. I like a lot of type of steak like salmon steak, pork, and chicken. It's made from various of type like if there's like salmon steak is the main ingredients is salmon, right? For pork is like from meat. Some part of pork is from like have some fat in the meat, and I like it because I'm not just eat only the meat or protein, but I can put ketchup, like French fries or tomatoes on the steak, and this is my favorite food because I count myself as a carnivore. I like to eat like meat or fish so much. So it make me feel when I eat steak, I feel like I got some reward because steak for me is hard to make like the exactly steak. Yeah, but for me it make me feel like it's special for me. อือหือ พี่โดโดมันเป็นหัวข้อง่ายแต่มันยากจัง เดี๋ยวนะอันนี้หมดดูพูดจบแล้วใช่ไหมครับเหลือเวลาอีก ใช่ 30 วิแสดงว่าเราพูดไป1 นาที 30 วิหมายความว่าพี่กำลังมองว่าแสดงว่า fluency เราดีขึ้นมากมันถึงได้พูดเร็วภายใน2 นาทีถูกไหมหรือตัวที่2คือ content ยังไม่ cover ใช่หนูว่ามัน คือต้อง content มากกว่านะ มันมี2 ประเด็นก็คือว่าในเรื่องของ pace เนี่ยถ้าพูดเร็วภายใน2 นาทีแล้วพูดได้สัก1 นาทีครึ่งแสดงว่าหนูพูด fluency ผ่านละget ที่พี่สื่อเนาะมันถือเป็นข้อดีแต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยถ้าพูดในวันจริงที่เราสัมภาษณ์กับ examiner เนี่ยexaminer จะรอจนกว่าจะถึง20 นาที20พูดผิด 2 นาทีเข้าใจไหมแล้วก็ทีนี้เนี่ยคีย์ก็คือว่ามันจะทำให้หนูลนนิดหนึ่งช่วงที่มันยังไม่เสร็จเก็ตป่ะนึกภาพออกใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันเทรนกับพี่ไม่เป็นไรคือพี่ก็ทำซับตรงที่หนูหยุดทันทีแต่เพียงแต่ว่าพี่อยากให้นั่นก็หมายความว่าพี่กำลังคิดว่าถ้าเกิดว่า fluency ผ่านแสดงว่า content ต้องเพิ่มขึ้นนะครับเพราะเราพูดไปแค่1 นาทีครึ่งเองโอเค โอเค เรารู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างพาร์ทนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอเค เสริมให้นิดนึงก็คือว่าถ้าพูด1 นาทีครึ่งให้พูดเกินไว้ก่อนโอเคไหมคือพี่อยากจะลองเดี๋ยวจะลอง timing 2 นาทีแบบหนูพูดยังไม่เสร็จแต่พี่สั่งหยุดงงปะถ้าเป็นเวอร์ชันแบบนี้จะดีกว่า โอเค โอเค
คอมเมนต์ตัวเอง คอมเมนต์ตัวเองก่อน มันดูเหมือนง่ายนะ แต่ว่าพอพูดแล้วมันขยายต่อไม่ถูกอ่ะหนูขยายต่อ favorite ไม่ถูก food แต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่พี่ฟังพี่คอมเมนต์พี่ให้หนูคอมเมนต์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่จะคอมเมนต์หนู ได้ นิดหน่อยนะครับ คือ ก็คือว่า หนูแบบ fluency เป็นยังไงบ้าง หนูหนูแบบว่าเอาจริงหนูว่ามันค่อนข้างแบบกระจายสำหรับหนูอะ อื แบบ ม what the food is ก็คือมันคืออะไร แล้วหนูแบบจะพูดต่อยังไงอะถ้าพูดต่อมันก็คือเหมือนมัน cover ข้อ อื ข้าง ม ล่างต่อ อื สำหรับ ม หนูนะ โอเค แล้วหนู พี่ ก็เลยคิดว่ามันทำให้หนูแลกด้วย โอเค พี่ไกด์ช่วงone โอ minute เค preparation time นิดหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยกรณีที่เราจำเป็นต้องเขียน1 นาทีสำหรับการ prepare เพราะว่าเพื่อดึง fluency นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปก็คือว่า fluency เนี่ยจะยัดจาก3 criteria หลักถูกไหมครับ อือฮึ speak clearly speak clearly นี่มันจะโยงกับ pronunciation ด้วย แต่ว่ายังไงก็ถือว่าเป็น fluency อยู่ดี อือฮึ 2 speak coherently ตัว what when where why ที่เราต้องนั่งเชื่อมนี่แหละ จะยากเก็ตไหมเพราะหนูต้องลิงก์ตลอดเลยเป็นเส้นเรื่องเดียวกันนะครับตัวที่3 speak ก็คือ fluently กับ confidently ก็คือต้อง voice ของหนูต้อง strong ต้องเขาเรียกว่าต้อง movement ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อื ฮะ อฮึ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยเทรนให้อีกทีหนึ่งเพราะเรื่อง voice เนี่ยเสียงใครเสียงมันอย่างเสียงพี่ก็คือฟังยังไงนั่นคือเสียงอาจารย์โดโด เข้าใจปะ มันไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนไปเป็นเสียงอื่นโอเค หนูรู้สึกยังไงกับเสียงของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ใช่ มันก็คือเสียงแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันจริงๆอะ หนูเคยรู้สึกว่าหนูชอบเสียงตัวเองไหม ไม่หนูไม่ชอบเสียงตัวเองแต่ว่า ทำไม มีแต่ อะ คนแบ เฮ้ย บ แต่หนูเสียงใสนะพี่รู้สึกว่าหนูดูแบบอยู่ในแบบทุ่งดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ฟีลแบบน่ารักซินเดอเร พี่ ล โดโด ล่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือสิ่งที่ทุกคนบอกหนูแล้วแบบ แต่ความจริงไม่ใช่เหรอครับ ใช่ มันคือหนูฟังแล้วมันแบบ โอ้ มันเป็นอย่างงี้ ทำไมเป็นอย่าง อ๋อ งี้ แส อะ ด ไรง ว่าห เงี้ นู ย ไม่ชอบเหรอ หนูไม่ชอบเสียงแบบ หนูคิด ใส ว่า ๆ แบ เหร บ อ หนูน่าจะสตรองกว่านี้อะไรเงี้ย แต่หนูสตรองนะ อ่ะ แต่เสียง หนู เป็ เป็น อย่าง คน หนูเป็นคนเขาเรียกว่าอ่อนนอกแข็งในปะหมายถึงว่าหนูดูใสๆแต่น่าจะสู้ตายอยู่ ใช่ปะ สู้ ใช่ อืม ใช่ หนูสู้แบบ ไม่อันนี้คือ discuss เผื่อต้องพูด เพราะมันจะมีเคยมีเด็กมาเทรนกับพี่อยู่ครั้งหนึ่งตอนสมัย อือฮึ ที่สอนเด็กมปลายนี่แหละ อือ เขา ฮึ จะถามว่า what do you think about voice คิดเห็นยังไงหนูลองตอบไม่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับ เกี่ยว what กับอะ do ไร you นะ what do you why think no what do you think about voices ก็คือเสียง อ๋อ voices หนูว่าเสียงอะมันบ่งบอกถึงอารมณ์ได้อะว่าแบบว่าตอนนั้นเราเป็นยังไงเราโอเคกับสิ่งนั้นจริงไหมถึงแม้ว่าแบบเราจะบอกว่าเฮ้ยเราโอเคแต่เราไม่โอเคอะแต่แบบเสียงแล้วก็การเพิ่มคำของเรามันจะมีบางอย่างที่ทำให้คนที่สนทนากับเราอยู่รู้ว่าเราคิดยังไงแล้วก็การใช้เสียงอะมันส่งผลต่อ เช่นการที่เราเป็น leader หรือเป็นคนนำประชุมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะถ้าสมมุติเราใช้เสียงแบบเล่นอะไรเงี้ยบางครั้งเพื่อนก็อาจจะแบบไม่ทำอะไรเงี้ยหรือถ้าเราเปลี่ยนแบบเสียงเป็นเสียงที่จริงจังขึ้นให้ทุกคนรู้ว่าโอเคเนี่ยคือแบบจริงจังแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างในการทำงาน move ไปได้อือฮึ ขอภาษาอังกฤษครับ เราโทษที What หมายถึ do ง you ว่าอยาก think about voice yeah what do you think about voices Okay, well, I think voice is one of the factors that make people like move in or understand each other feeling. For example, when you talk to someone and you agree them, you agree his or her and angry him or her, and then you need to say like it's okay, it's all right, but your voice is okay, just okay. They can feel like you're not okay even you say it's okay. And another hand is for me in the leadership or group working, when you have to lead someone or you have to drive the group and work together, sometimes you need to use the voice like the relaxed tone or the funny tone to make people gather and feel comfortable to work with you. But in the other hand, when you need to
sometimes I can say that you need to pause and you need to tell them to do something that you want. You need to use the voice like more stronger to make people trust you and do the thing that they have to you even they don't ภาษาอังกฤษดีขึ้นมากเนาะตายละ จริงเหร ดี อ ใจ คะ ไม่หมายถึงว่านี่พี่ ปลื้ ถามออ ม กจากสไลด์ถูกไหม อือฮึ หมายถึงว่าพี่ถามแค่แบบพี่คำอัพขึ้นมาว่าพี่จะลองดูว่าหนูพูดเองได้เป็นหรือเปล่า อือฮึ แล้วผลก็คือว่าหนูพูดได้ยาวแล้วก็ดีขึ้น แต่ว่าอย่างว่าพูดระดับนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ effective communication ในระดับสื่อสาร อันนี้พี่มองว่ามันผ่านแล้ว อือฮึ ก็คือคุยกับใครใครก็รู้เรื่องละกันเอาง่ายๆอย่างนั้นแต่ว่าคือในส่วนของข้อสอบIELTS เนี่ยมันจะต้องเล่นกับการใช้คำศัพท์พวกนี้ ซึ่งมันอาจจะมีการเพิ่มเติม แต่เมื่อกี้คือพี่คำอัพด้วยแบบเขาเรียกว่า unexpected topic อะไรกัน แล้วแต่ว่าหนูทำได้นะหนูพูดยาวด้วยเมื่อกี้ถูกป่ะ โอ้ ก็ถือว่าแบบอันนี้คือไม่ได้ prepare เนาะเป็นการพูดจาก ใช่ สิ่งที่มี อือฮึ ถูกป่ะใช่ ก็ถือว่าแบบไม่แสดงว่าไม่คือจริงๆแล้วในการเรียน speaking ก็คือต้องพูดในลักษณะที่เราพูดจากสิ่งที่คิดแหละ การ prepare เนี่ยเรา prepare เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนหมายถึงว่า อย่างเช่นเมื่อกี้1 นาทีเนี่ยเราต้อง prepare เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนมันไม่ได้หมายความว่า prepare เพื่อมานั่งพูด you อือฮึ you know what I mean เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยพอเราพี่ใช้กลับไปว่าโอเคหนูพูดหมายถึงว่าพูด flow ขึ้น fluency ดีขึ้นแล้วก็ clear ด้วยซ้ำนะฮะก็ appreciate นะ happy ไหมนี่นะครับแล้วเป็นไงบ้างเพื่อนๆเราเขารู้สึกว่าหนูเก่งไหมหมายถึงว่าเพื่อนสนิทไม่มี เวอร์ไป แร Dream ง เป็น มาก ไม่หมายถึงว่า Dream เป็นคนที่ nice พี่คิดว่าน่าจะมีเพื่อนเยอะถูกป่ะหรือว่าแบบ ใช่แต่ว่าเพื่อนสนิทมีแค่แบบ3 คน แล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่าหนูเก่งภาษาขึ้นเหรอครับ หรือว่ายังไง I don't know แบบว่าไม่รู้หนู เราไม่ได้ แน่ใจ คุย ว่าเขา หมายถึงว่าไม่ได้คุยกันเรื่องแบบเขารู้ไหมว่าหนูมาเรียน IELTS อะไรอย่างเงี้ย รู้ เพื่อน แต่ เรา แบบว่า เออ แต่แบบว่าเขาก็มันไม่เหมือนที่พี่โดโดคิดอะ ใช่ หรอ นั่นน่ะสิ หรือว่าแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เล่าทุกอย่างหมด ก็ประมาณ หนูเคยบอกว่า นั้น หนูเล่าให้พี่สาวใช่ปะที่อยู่อเมริกา What is that I'm not อือ sure ฮึ about it ใช่ ยังไงนะอันนี้คือเล่าทุกเรื่องอยู่แล้วถูกไหมฮะ ใช่แบบทุกเรื่องแบบว่าเดี๋ยวนี้คือทุกเรื่องจริง ๆ ที่โดโดแบบ ฮะ ไม่มีความลับ พี่ข อะ อ ไร ถาม เลยอะ พี่ขอถาม อือฮึ ต่อเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับพี่จะดูว่า Yes แบบ โอ คือ เค วันนี้เนี่ย พ Dream ร้อ เก่ ม งขึ้นมากไม่แบบว่าเนี่ยต้องยอมรับว่าตั้งแต่เมื่อกี้ เหรอ voice เนี่ยถ้าพูดไม่เก่งพูดไม่ได้นะเพราะเป็นเรื่องที่พูดยากงงปะหมายความว่าพี่กำลังจะบอกว่าสมมติว่าคำอัพด้วยคำว่า voice เมื่อกี้เนี่ยมันก็พูดยากแต่พี่จะกลับมาพูดมาถามเรื่อง general ทั่วไปก่อน ได้ so what makes you become a good friend a good friend with my friend right yes okay for me it's about the loyal I like people who loyal to me if you have anything like you sometimes you angry me or hurt me and the situation that I make you feel like you like shame you just tell me you can tell me and I don't like close friend to like do something behind my back like talk like you do something like that I like you to tell me like in front of my face tell me what's wrong and if affect to you and it is my fault I will it is but it is your business your feeling your like your your possibility you just cope with it but it's something that I do something wrong you just tell me and don't say back of my back So next question is that do you think giving apology, apology, right? Apologizing, okay? Giving apology to other people is important or not? For me, it's quite important for the thing that you really make the mistake. For example, you destroy someone's house, or sometimes you really do the mistake. But in the opposite way, when you
you don't for some situation that is not your fault and you don't do any mistake and it was the extent, you don't have to apologize them because it's not someone mistake. Even it's like you involved with that situation, but you cannot control and no one can control that situation. So you don't have to apologize. I used to be a person who apologized to everyone and everything, even this situation that I know is was the extent. And one day I learned that I say a lot of sorry word, apologize word, and for myself, I feel like I feel terrible with myself, and I learned that I don't need to apologize for every situation. Just something that I really do something wrong, and just apologize for one time, not repeat it over. Mm-hmm. So you said that once you did something wrong to your friend, but you cannot fix it. How do you feel with that? Of course, I feel terrible if it's really the big mistake. ถามว่ารู้สึกยังไงใช่ไหม Yeah. It's quite terrible for me. I think if it's not about the terrible, but I feel guilty because I cannot change anything. But I believe that when time pass, everything will pass, and if she understand me quickly, everything is going fast. I never want to hurt someone or even my friends, especially my friend. I never need to hurt them, so I never want the mistake to happen. But if happen, okay, the first step is I need to apologize, and after that it's about you. If you accept that, we can move on, but you cannot. I have no idea. I can't do anything because everything is past and I didn't mean to do it, you know. ก็มันไม่ได้ตั้งใจอะเนาะ เนาะแต่ว่ามันแก้พอมันแก้ไขไม่ได้เนี่ยทำไงอ่ะในมุมของ psychologist อ๋อเอาจริงๆถ้าแบบว่าเรื่องนี้หนูก็ no idea มากเลยคือมันต้องอยู่ที่อีกฝ่ายหนึ่งอะเนาะ alright โอเคถามอีก แต่ว่าไม่แต่ว่าภาพรวมของภาษาดีขึ้นรู้ตัวป่ะหมายถึงว่าแบบหนูเซนส์ไหมว่าแบบตัวเอง fluent เนาะพูดได้แบบออโต้มากเลยอ่ะถูกไหมก็คือถือว่าแบบ flow ขึ้นเพราะพี่ถามค่อนข้างที่แบบว่า generate ความคิดเห็นหรือว่าคำศัพท์ที่ต้องมีถึงจะพูดออกมาได้ถูกไหมโอเคหนูชอบทำแบบนี้กับตัวเองด้วยนะแบบว่าพูดเกี่ยวกับความคิดเห็นของตัวเองกับเรื่องนั้นเป็นภาษาอังกฤษอะบางทีพูดไทยกับตัวเองแล้วมันรู้สึกแบบไม่รู้หรอกเราไม่คิดว่าเราจะพูดแต่พอพูดเป็นภาษาอังกฤษมันรู้สึกว่าเราพูดได้แล้วมันก็รู้สึกดีวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหนูไปสอบโทเอกไม่ใช่สอบ IELTS เนี่ยพี่คิดว่าณตอนนี้แล้วกันนะพี่คิดว่า speaking burn นี้เนี่ยอยู่ที่ 6.5 เพราะว่ามันแค่แบบเร้งของคำศัพท์เฉยๆที่ยังไม่ได้ไปแต่ว่าเร้งของคำศัพท์ต้องระวังนิดนึงคือเร้งคำศัพท์ใน writing อีกแบบหนึ่งเร้งของคำศัพท์ใน speaking แบบนี้เมื่อกี้ที่พี่เห็นเนี่ยมันจะเป็นภาษาอ่านเช่นcarnivore อะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจว่ากินเนื้อแต่ว่ามันพูดไม่ได้งงให้พี่เสือไหมหมายถึงว่ามันกลายเป็น textbook ไปเราอาจจะต้องบอก I eat meat that's it งงที่พี่เสือไหมหมายถึงว่าแบบมัน naturally มันจะตกตรงนั้นโอเค content knowledge แน่นอนได้แต่ว่าถ้าไปเขียนใน essay อ่ะจะ work เก็ตป่ะอย่างเช่นแบบว่า to what extent do you agree or disagree with vegetarian อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าไม่กินเนื้อยังไงบ้างเนี่ยเราก็อาจจะพูดได้อันนี้คือแค่แบบเหมือนแบบพยายามฟังแล้วแบบประมาณนั้นใช่แต่ถ้าภาพรวมของ fluency กับการโยงเล่าเรื่องเนี่ย ability to speak ค่อนข้างอยู่ที่ upper intermediate ละ upper intermediate ตัดแบนออกมาคือ 6.5 ถ้า advanced เนี่ยต้องเล่นกับคำศัพท์กับ collocation กับ fluency แบบ movement นะครับมันนั้นแฮปปี้อะไรนะไปถึงตรงนั้นใช่ไปไหนไปถึง7ไงถึงอยู่แล้วหนูถึงนะพี่คิดว่าถึง
ถึงแต่ว่าณวันนี้ยังไงแต่ว่าหนูก็ยังไม่ได้ไปสอบไม่ใช่หรอก็ยังมีเวลา ใช่ ถูก อี ไหม กตั้ง อืม นาน ไม่แต่ว่าอย่าไปมองว่าอีกตั้งนานก็คือ practice ไปก่อน practice โอเค จนกว่าหนูจะมั่นใจเพราะคนที่มั่นใจได้ดีที่สุดคือเราจะรู้เองแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัญหานะพี่รับเด็กมาจากเพจเยอะมากที่เป็นแบบเด็กอินเตอร์หมดถามว่า question ที่พี่ถามก็คือว่าเอ๊ะเด็กอินเตอร์เนี่ย speaking กับ writing มันไม่น่ามีปัญหาป่ะในมุมพี่จะคิดอย่างนั้นถูกไหมฮะแต่ทีนี้พอเรามาเรียน IELTS เนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ข้อสอบครับงงไหมหมายความว่าสกิลเขาไม่ได้มีปัญหาแต่เพียงแต่ว่าพอเราไปเจอข้อสอบเนี่ยถ้าไม่ได้เตรียมตัวมาดีเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าน้องๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะตอบไม่ตรงตามที่เขาเกรดคะแนนเก็บป่ะใช่ซึ่งทีนี้เนี่ยพอเราเขียนออกมาก็สั่งให้เขียนก็เขียนดีเขียนเก่งก็เราก็คอมเมนต์ไปตามเกณฑ์นะครับแล้วก็ speaking ก็ fluency โน่นนี่นั่นไม่มีปัญหาแต่เพียงแต่ว่า prompt to the task หรือว่าการพูดให้ straightforward ใน task นะเดี๋ยวพูดสั้นเกินไปก็หักคะแนนไงพูดเกินก็หักคะแนนแต่มันจะมีแบบเขาเรียกว่า timing หรือว่า criteria ของ speaking ทีหนึ่งงั้น pronoun นะขอฟัง pronunciation ขอ movement ได้ไหมรอบนี้นะ โอเค ไม่ลองดูเดี๋ยวพี่พยายาม correct ให้ดีกว่าพี่อยากฟังโอเค one เอารอบเดียวหรือว่า2 รอบหนูให้หนูเลือกเอง เอา2 รอบก็ได้ เอา ค่ะ 2 แต่ รอ ว่า บครับ ครั้งแรกแบบรอบรองอะไรอย่างงี้ ได้ ทีนี้ร ได้ อบ ได้ 2 หนูจะรู้สึกแบบว่าแบบมันต้อง movement ยังไงแต่หนูจะทำให้ดีที่สุด ไม่ลอง มัน ก่อนเดี๋ยวพี่สอนเดี๋ยวพี่คือ โอ พี่ เค จริงๆแล้ว movement เนี่ยมัน depend มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเห็นคนนั้น movement แล้วเราต้อง move ตามแต่เพียงว่ามันต้องมี movement หนูงงไหมเหมือนถ้าหนูเต้นน่ะแล้วหนูนิ่งอย่างเดียว มันไม่ได้เต้นเก็ตป่ะ โอ อัน เค นี้ก็เหมือนกันแต่ว่าการ movement มันก็จะแบบว่ามัน depend แต่ละบุคคลไงแต่พี่แค่อยากจะดูเฉยว่าหนูเล่นกับ wording พวกนี้ยังไงบ้างone two three go There are a lot of foods I like. It is quite difficult to think of one, so let me talk about a popular menu in my country, which is one of my favorite foods also. It is steamed plain rice and chicken adobo. Adobo is the local name. Adobo can be beef, pork, chicken, fish, or even vegetables. But I like the chicken adobo particularly. Okay, รอบ 2 There are a lot of foods I like. It is quite difficult to think of one, so let me talk about a popular menu in my country, which is one of my favorite foods also. It is steamed plain rice and chicken adobo. Adobo is the local name. Adobo can be beef, pork, chicken, fish, or even vegetables, but I like the chicken adobo particularly. เวอร์ชันไหนดีครับ เวอร์ชัน 2 ค่ะ อืม หนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องการแบ่ง ได้ อ๋อ อืม ก็ดีขึ้นนะครับถ้าได้ฟังก็โอเคลองอีกสักอันหนึ่งโทษที โอเค one two three go ยาวขึ้นครับผม I will talk about how I cook my very own chicken adobo. A small amount of oil is placed in a heat pan, then saute fine quickly in a little hot fat. Garlic until it turns golden brown. Add in onions. Add the chicken and saute until it turns a little brown. Pour in about 2 cups of water and let it boil. After about 30 minutes, add about 2 spoonfuls of sugar, whole peppercorns, and let it simmer. Then add about 1/4 cup of soy sauce and let it boil for about 5 minutes. Then it is done and ready to be served. You may also add some vegetables like potatoes or fruits like bananas or pineapple. Okay, รอบ 2 I will talk about how I cook my very own chicken adobo. A small amount of oil is placed
in a heat pan. Then saute. Fry quickly in a little hot fat garlic until it turns golden brown. Add in onions. Add the chicken and saute until it turns a little brown. Pour in about 2 cups of water and then let it boil. After about 30 minutes, add about 2 spoonfuls of sugar, whole peppercorns, and let it simmer. Then add about 1/4 cup of soy sauce and let it boil for about 5 minutes. Then this is done and ready to be served. You may also add some vegetables like potatoes or fruits like bananas or pineapple. อือฮึอ่ะมาครับ รอบไหนดี รอบสอง เพราะว่า เพราะว่าแบ่งด้วยแต่ว่าหนูมีปัญหาตรงในวงเล็บอันเนี้ยแต่ว่าโดยรวมหนู Fry รู้สึกว่ารอบสอง quickly is a little hot fat ได้ มัน ได้ แบ่งยัง ได้ ไงอะคะ วงเล็บไหน แบบว่า เนี่ยเหรอ เดนซอเต้แล้วก็ตึ๊ดแล้วหนูก็พูดกาลิกต่อเลยอะ อ๋อ แบ่งยังไงหมายความว่า แบบเวลาพี่โดโดอ่านพี่โดโดแบ่งยังไงอะ เจนพี่จะดู verb แท้ก่อน verb แท้ต้องเน้นถูกไหมครับ I will talk about เน้น verb แท้ดูนะ I will talk about how I cook my very own chicken dodo อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน โดโบ ก็คือพยายามเน้น verb เพราะฉะนั้นหนู stretch อืม คำว่า verb ให้ได้มากที่สุด โอเค เจนกับคำเชื่อมนะครับมานี้ เจน ลองไกด์ดูนะ โอเค แต่ว่ามันดีเทลมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะพูดไง มันก็คือมันอาจจะไม่ได้ apply จาก เข้าใจป่ะหมายถึงว่า พอเราพูดเนี่ยมันจะต้องเป็นดีเทลที่เราพูดไงนึกภาพไหมแต่ว่าอันนี้คือมันถูกเป็นคือมันเซตเขียนมาให้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นดีเทลของเขาอีกทีหนึ่งอาจจะอ่านยากหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรก็คือดูการออกเสียงถูกป่ะใช่ อีกนิดหนึ่งนะอยู่มาครับ one two three go I like it because it is easy to prepare and it is very delicious. I'm not quite sure about its nutritional benefits, but I am sure that we can get some nutrients in it too, especially if the vegetables are added. This recipe is common in my country and I eat it about 3 to 4 times a week. I like it because it does not require much effort to prepare and it is also not expensive. Okay,เอาใหม่นะ I like it because it is easy to prepare and it is very delicious. I'm not quite sure about I'm not quite sure about its nutritional benefits, but I'm sure that we can get some nutrients in it too, especially if vegetables are added. This recipe is common in my country and I eat it about 3 to 4 times a week. I like it because it does not require much effort to prepare and it is also not expensive. เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มันอ่านว่าอะไรอะ recipe ก็คือ recipe ตำรับตำราอาหารนะครับ อืม ก็ดีก็ดูก็วัดเก่งขึ้นแล้วพวกนี้ใช่ไหม it is also not expensive ก็โอเคครับผมไม่มีปัญหา happy happy ต้องพูดต่อทำไงดีอะ พูดได้ โอเคนะหนูโอเค ค่ะ ใช่ไหมจริงๆแล้วถ้ามาหลายคนเนี่ยจะได้สลับเว้ยแต่ว่าแบบคนเดียวก็โซโล่ไปแล้วกัน one two three go In my country, the Philippines, rice is a staple food. We eat rice for breakfast, lunch, and dinner. Rice comes with different kinds of wind, piece of foods, or a tasty dish, such as pork, beef, or chicken cooked with vegetables and fruits and other ingredients. Since my country is located in the tropics, tropical foods are also popular here, especially mangoes. They say that the best mangoes can be found in the Philippines. We also like to eat bread,
for breakfast or for snacks. Mhm. In my country, the Philippines, rice is a staple food. We eat rice for breakfast, lunch, and dinner. Rice comes with different kinds of food, piece of food, or a tasty dish, such as pork, beef, or chicken cooked with vegetables or fruits and other ingredients. Since my country is located in the tropics, tropical foods are also popular here, especially mangoes. They say that the best mangoes can be found in the Philippines. We also like to eat bread for breakfast or for snacks. มาครับรอบแรกหรือรอบสอง รอบสองค่ะรู้สึกว่าร สา อ ว บสอง น้อยม นะ หัศจรรย์ ไม่ได้ พี่ชอบสองคำครับผม and กับ that หนูลองสเปลคำว่า and กับ that ใหม่สิ ให้พูดตอนนี้มันพูดไม่ได้หนู อ๋อ ลอง เหรอ อ่านใหม่นะ ไม่ต้องอ่านใหม่แต่ว่าแค่ให้รู้ไว้ว่าคำว่า and กับ that ดีมากแค่นั้นแหละ เดี๋ยว เอ นะ อ หนูต้องอ่านทั้งประโยคนะ They say that ประมาณนั้นมันมีแอปลิก and เดี๋ยวว่าเป็นการเล่นเสียงนิดนึงดีครับคนฟังอาจจะรู้ไปเดี๋ยวว่าพี่พอเราพี่ฟังเนี่ยพี่ก็จะแบบว่าอ๋อโอเค good นะฮะเหมือนนี้ก็ keep going แล้วกันมาครับหน้าสองต่อนะไปครับ one two three go I think people's eating habits have changed in the past years. Nowadays, there are already a lot of fast food restaurants. Processed foods have become popular as well. I think people these days don't eat as much healthy food compared to the past. Also, I think people in the past were more concerned about eating at the right time. However, nowadays, people tend to skip meals because of several reasons such as dieting, busy schedules, and another. Okay, I think people's eating habits have changed in the past years. Nowadays, there are already a lot of fast food restaurants. Processed foods have become popular as well. I think people these days don't eat as much healthy food compared to the past. Also, I think people in the past were more concerned about eating at the right time. However, nowadays, people tend to skip meals because of several reasons, such as dieting, busy schedules, and another reason. เป็นอย่างไรบ้างครับ หนูไม่ค่อย รู้สึกว่ามันต่าง จริงเหรอยังไงอ่ะ หนูแบบว่าเหมือนอันนี้หนูรู้สึกว่าหนูแบบว่าแบ่งยากนะพี่โดโดสำหรับตอนที่ห จ นู ริง อ่านนะ จริงเพราะว่ามันเป็นคำถามdiscuss ครับพอเราเป็นคำถาม discuss เนี่ยคนเขียนก็จะเขียนแบบเขียนที่ไม่ใช่เขียนเพื่อพูดงงไหม พอเราเขียนแบบเขียนหมายความว่าเขียนแบบเขียนมันก็จะมีแบบ wide range ของคำว่าเขียนอีกทีหนึ่งซึ่งในเวลาคำพูดเนี่ยมันไม่มีมันคงไม่ได้ทับพวกนี้อะครับหมายถึงว่าอาจจะยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในเวลของการพูดพอ second language มันไม่สามารถที่จะแบบว่าเป๊ะขนาดนั้นได้อยู่แล้วเราก็ต้อง pause ต้องหายใจต้องหยุดต้องเวลต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเทรนต่อแล้วกันไปครับหน้าsorry หน้า3น่าจะเป็นคิวสุดท้ายละหมายถึงว่า pronunciation practice นะครับone two three go It is the choice of people whether to eat healthy or unhealthy food. In my country, there are many choices of healthy food, especially vegetables and fruits. However, I don't think that people eat much healthy foods nowadays because of the presence of fast foods and processed foods. Also, many dishes in my country are usually greasy and salty, which I think are not very healthy. Okay. It is the choice of the people whether to eat healthy or unhealthy food. In my country, there are many choices of healthy food, especially vegetables and fruits.
However, I don't think that people eat much healthy foods nowadays because of the presence of fast food and processed foods. Also, many dishes in my country are usually gassy and salty, which I think are not very healthy. อืม ข้อ อืม สอง อืม อืม รอบสองใช่ไหมเพราะอะไรครับ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าฟูแอนกว่า แบบว่า อ่า รู้สึกว่าโฟกกว่า good ตามนั้น พร้อมนะครับ งั้นไป speaking ดีกว่าเนาะโอเค so กิฟต์อีก practice แล้วอ่ะ อะไรนะ กิฟต์อีกแล้ว ไม่เอาเหรอไม่ชอบเหรอ you see if ไม่ช that อบ was important to you skip ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปทำไอ้นั้นเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ describe newspaper ไหม describe โอเค ไป อ่ะ1 นาทีนะครับ prepare นะพี่ให้พี่เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้หนู prepare ไปก่อน โอเคนะโอเคค่ะ hello พร้อม โอ ยัง เค พร้อมค่ะ 2 นาทีนะพูดให้มากที่สุดแล้วกัน 1 2 3 go Well, for nowadays, I always read the news from Facebook application on the webpage like CNN, BBC, NPR, and ABC News. I always read about the environment topic and sometimes it varies on the situation, like vaccines, or sometimes psychology or some new research. And I think I choose to read it because like the environmental topic for our global nowadays is have many matters happen like global warming and everything has changed like wildfires and the heat waves like that. And I choose to read it because for Thailand in my country there are there are no topic about some new research and like serious topic like the environment. So I choose to read the source from the international news, and I can improve my reading skills from reading by expand my vocabulary. For reading, I can like when I read about the topic that's involved with the environment, I can know what the vocabulary means. And not only the reading skill, I also improve my knowledge about like overseas what happened, and I can follow the situation of the world. เหลือโอเค ตอนนี้ เหลือเวลาอีก10 นาทีได้อยู่1 นาที 50 10 วิโอเค 10 วิถูกต้องครับ sorry ก็คือเราพูดไปประมาณ1 นาทีกับ50 วิ acceptable นะครับแต่ก็ยังจะมีแบบช่วงที่ examiner นิ่งอยู่อีก10 วิให้นึกว่าเป็นอย่างนั้น เป็นไงบ้างครับ fluency great
ก็นึกออกนะพี่โดโดหนูว่าหนูก็ลิงก์หัวข้อได้แบบว่า อันนี้มันค่อนข้างเหมือนเรารู้ว่าแบบมันคืออะไรต่ออยู่แล้วด้วย ก็เลยแบบว่าไม่ได้กังวลเรื่อง อือีกฝั่ง มโอเคก็ แต่ ไม่ ว่า มีปัญหา แต่ นะ ว่าก็ยังแบบว่าเรื่องแบบรายละเอียดปลีกย่อยในนั้น เช่นการยกตัวอย่างอะไรเงี้ยหนูคิดว่าแบบมันเหมือนกระโดดไปมาอยู่นิดนึงตอนช่วงที่หนูพูด อือฮึ อืมโอเค good เอ่อ vocab นะครับ vocab ก็หลากหลายนะ อือฮึดีมาก แล้วก็อะไรอีกนะ vocab เสร็จปุ๊บ grammar ครับ หนูไม่ค่อย correct เท่าไหร่อันนี้ อือฮึและ pronunciation ครับผม ก็โอเคค่ะ ดีขึ้นเนาะ pronunciation จากที่เครียดมาหลายวีคหนูรู้ตัวใช่ไหม หมายถึงว่าแบบไม่หมายถึงว่าพี่แบบแต่ว่ามันต้องสบายๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะ โอ ครับ เค ใช่นั่นแหละแต่ทักษนี้ก็โอเคคอนเทนต์เราก็ดีอยู่นะครับ ในแง่ของการอ่าน BBC CNN อะไรก็ว่าไปนะประมาณนี้ โอเคงั้นลองอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันเนาะป๊าด first thing ฮัลโหลได้ยิน ฮัลโหล เสียงพี่ ค่ะ ปะเมื่อกี้มัน ได้ สาย ยิน ตัดไปโอเค so next one describe an interesting journey that you have been on ต้องพูดใหม่เอาใหม่ได้ไหมหรือว่าจะพูดปะ ไม่พูดได้ไหม เราเคยพูดเรื่องนี้กันแล้วใช่ไห โอ ม เคต่อครับ describe a large company that you โอ are เค interested in โอเค sorry 1 นาทีนะครับ one ค่ะ two three go okay thumbs up 2 นาทีนะครับ so 2 minutes speaking 1 2 3 go Okay, that's company that I need to like to work with is UNICEF. For me, it's not called like company, but it's about institutes of children and mom are sometimes involved with the leave day. And for me, I'm studying in psychology field, and I'm interested about children, but it's quite different from my way because in the developmental in psychology, we study about the disorder in children, but for this company, it's not about the disorder or anything like mental illness, but it's about the mental support for the student and mom in the overseas. And the reason that I think psychology important for them because they need someone to support or sometimes they need someone who can acknowledge them. And if I had a chance to change my career path, I will change to be like the politic field and all social science about something about law career to help them in like sometimes we have the refugee and they have a lot of problems about law so I need to help them in the possible way that I can and protect them เดี๋ยวคือถ้ามันเป็นอย่างนี้ทำไงสมมติ เดี๋ยว ว่า นะ วันจริง แป๊บ ถ้า หนึ่ง จะ หนูต้องพูดต่อใช่หนูลองพูดต่อได้ไหมฮะเพื่อให้มัน ได้ thumbs up ไหมนะ
um would you change it okay I will change it by for now I think if now I need to change my way like from psychology to social science I will maybe I have to study โอ more เค time's up alright เอ้ย หมายความว่า มันสุด คืออย่างนี้คือเมื่อกี้เนี่ยมันเหลืออีก20วิซึ่งพี่มองว่า20วิมันนานหมายความว่าการที่เขาจะนั่งนิ่งๆเป็นเวลา20วิมันก็ค่อนข้างนานเพราะฉะนั้น handle ด้วยการก็ต้องพูดต่อครับแต่ว่าไม่ได้เราต้องเทรนให้ได้2นาทีก่อน โอเค เพราะว่าวันจริงไม่ควรจะไม่พร้อมหมายความว่ามันจะมี situation เกิดขึ้นกับเด็กๆที่ไปสอบเนี่ยเยอะมากในลักษณะนี้ใช่ซึ่งพอเราอย่าลืมว่าตัว speaking test เนี่ยเขาจะ record ด้วยแล้วก็ให้ examiner อีกคนหนึ่งฟังเพราะฉะนั้นในการเกรดของคะแนนเนี่ยจะใช้2คน judge let's say ว่าสมมติพี่เป็น examiner อ่ะพี่เข้าใจเราพี่อาจจะให้คะแนนเราดีแต่คนฟังเทปเนี่ยเขาก็จะฟังแล้วก็เช็คว่า pronunciation ได้ไหมvocab ได้ไหมหรือว่า grammar ได้เขาฟังอย่างเดียวเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่า situation เกิดอะไรบ้างหรือเปล่าไหมใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คะแนนในส่วนของ writing นะครับกับspeaking เนี่ยจะยากขึ้นมานิดหนึ่งเพราะเป็น productive skill นั่นเองนะครับพอได้ไหมแต่ว่าหนูก็พูดดีขึ้นนะยูนิเซฟอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ รู้จักยูนิเซฟป่ะหมายถึงว่า ใช่ เขาทำอะไรครับ คือเป็นเหมือนแบบว่าองค์การแม่และเด็กอะค่ะ แม่และเด็กแต่ว่าเป็น NGO นี่ถูกไหมเป็น NGO ป่ะคือถ้าสมมติว่ามันเป็นคอมพานีอันนี้คือเขาแบบว่าเขาสเปซิฟิกอะไรพวกนี้ไหมอะคะไม่แต่ว่าพี่แค่รู้สึกเนี่ยมันน่าสนใจในสิ่งที่เราพูดอ่ะใช่แค่นั้นเองมันคือแบบว่าประมาณมันไม่เขาแบบว่ามันประมาณเกี่ยวกับเรื่องแบบเรื่องกฎหมายมากกว่าพี่โรโดหรอมันมีแต่ว่ามันก็จะมี teacher อยู่ในนั้นนี่เป็น training ออก rural area แบบตามต่างจังหวัดฟีลนั้นป่ะหรือว่าออกไปต่างประเทศที่ต้องไปสอนเด็กต่างแดนไกลๆไนจีเรียแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะฟีลนั้นป่ะใช่หนูอยากทำงานลักษณะนั้นเหรออันนี้ถามจริงหนูว่าคือตอนนี้หนูยังกลัวเรื่องแบบว่าเรื่องโรคเด็กเลยพี่โรโดคือแบบว่าอย่างหนูเรียนโปลิโอพัฒนาการอันเนี้ยไม่ใช่ แบบว่าเป็นโรคเกี่ยวกับการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ถ้าแบบว่าเป็นฟิลหนูเนี่ยก็คือแบบเราต้องดีลกับเด็กพวกนี้เยอะแต่หนูโอเคหลักๆที่หนูเรียนก็คือแบบชั่งน้ำหนักทุกอย่างแล้วหนูคิดว่าหนูแบบไปทางนี้ได้ดีที่สุดอะแต่แบบถ้าถามว่าฟิลอยากทำงานจริงคือแบบไม่ได้อยากทำงานแบบแก้ปัญหาเด็กที่เป็นโรคแบบว่าแบบอยากไปในทางซัพพอร์ตเด็กมากกว่าอาจจะทำงานแบบฟิลวัยรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหมือนแบบพอเราทำงาน psychology มันจะต้องดีลกับคนที่มีปัญหาป่ะlet's say like, I think that it seems to me like when it comes to talk about psychology area, right? So it is likely to be that you or some of you have to deal with a problems that someone occur, especially mental problems, right? So it means that sometimes I do believe that you don't want to work in an area of like those people who suffering from something or have a disability with their mental health, but you need to do those people, is that right? So basically they previously diagnosed by a doctor with some symptom or even they suffering from a doctor first and then they transfer to you to give counseling or even talking, just asking or giving support, things like that. Am I correct? Is that right? Or sometimes we are the first step of like the diagnose, something that we can like use some test or some assessment that can test them about the ability or the and sometimes we have to pass them to the doctor. So my question. Okay, go ahead. My question is that what is the most difficult part for your learning or for your course right now? The most difficult part, it means that what is the important or the most challenging tasks or even
the point that you Okay. think that it was very difficult. For me now it's about the test. We have to use the test as the clinical psychologist. Clinical psychologist is the different way from developmental psychology because they study about the taste, many of taste to test people and about every problems about the mental. So we have to use the test like them use. And for me, this is the difficult part because we have to like we are the doctor and we have to diagnose what they are and to make it correct and pass it. I think this is the difficult part to like to specify what they are. So, are you comfortable to talk about personal issue when it comes to consult or even give counseling to patients or even those people suffering from a mental health? Well, like you asked me, am I okay about that? Are you Right? comfortable, right? Is that okay? Is that fine for you? Is that any approach that you can handle with personal issue? For example, like some people might have, for example, I would say some people might have a problem with family or even drug addicted, and then they become to be mental health problem, things like that. So is there any way to to seeking out or ask some questions about personal issues like that? Like can I ask them? I think I can talk about this issue, and I need to talk this issue with children. Like some problems from family or sometimes it's about traumatized. Because everything is not perfect in my opinion. Like bring up someone is difficult, and okay, everyone can do the mistake, but how to cope with that mistake? For my personal experience, I will share about my personal experience. I have the trauma about from the parenting that my parents never know, and we discuss about this all the time. And one day I feel like, okay, I'm done. I'm not talk about this before, and I am a person that move on from that situation, and I meet the therapist to heal myself, to look back what happened and to cope with every situation. So, for me, if I work as the psychologist, I feel like for me it's comfortable now to work with some problems like the family issues or discuss about how to fix this, and I need to listen to them, and I need to know how to listen to that person who have the problems like me. For me, my therapist, he's quite the expert about this issue, and he can listen to me, he can listen me, and he can like sit in front of me to see me to see when I was crying or yell. So I need to be someone like that. I see. Good. เป็นไงบ้างแฮปปี้ไหม Happy ภาษาดีขึ้นเนาะรู้สึกดีใจปะเนี่ยหมายถึงว่าแบบ ดีใจ ไม่หมายถึงอันนี้พี่รู้สึกว่าแบบพี่พูดความจริงนะหมายถึงว่าหนู fluent ขึ้นมากจริงๆใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ไม่มีปัญหาในภาษาอังกฤษหรอกก็ consult ฝรั่งก็ได้แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะถูกไหม เนาะฟีลนั้น โอ้ยหนู นะ ชอ ค บ รับ ทอล์กอะไรอย่างนี้จังเลยอะแต่ว่าแบบเราก็ต้องทอล์กแบบว่า IELTS เนาะ ไม่หมายถึงว่าเพราะถ้าเกิดว่าพี่ปกติพอเราพี่สอน speaking พี่ก็จะชวนคุยแหละแต่ว่าพอเราชวนคุยปุ๊บมันอาจจะไม่ relate กับ
อือฮึ IELTS นึกภาพออกไหม อือฮึ แต่นั่นก็หมายความว่าก็คือต้องเป็นคลาสท้ายๆคือการเปิดคลาสวันแรกปุ๊บจะชวนคุยเลยอะคนเขาก็จะตกใจนึกภาพออกไหมแต่นี่คือ Dream ก็พอรู้จักแล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน comfortable ที่ในการที่จะพูดแบบพูดเรื่องทั่วไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคีย์ของ speaking ก็คือว่า you อะจะต้องเขาเรียกว่า you อะจะต้องพูดเป็นธรรมชาติคำว่าเป็นธรรมชาติคือพูดเรื่องทั่วไปก็ได้ communicate เรื่องทั่วๆไป specific context หรือว่าในแง่ของสายงานที่ทำก็คือต้องทำให้ได้ดีหมายถึงว่าพูดให้ได้แล้วกันนะครับตามนั้นซึ่งทีนี้เนี่ยพี่ก็เลยแบบก็พยายามถามนิดๆหน่อยๆจริงๆแล้วพี่รู้อยู่แล้วแหละว่าเราพูดได้เพราะมันเป็น area ที่เราสนใจถูกไหมหมายถึงว่าแบบอย่างน้อยมันก็information หรือว่า background ทั้งหมดเนี่ยก็พอสื่อสารในสิ่งเพราะเราทราบถูกไหมเรามีคอนเทนต์อะไรเงี้ยนะฮะประมาณนั้นลองอีกสักข้อหนึ่งนะได้ไหมไหว โอ ปะ เคได้ค่ะไหว describe an important text message you received นะฮะมาครับ 1 นาทีนะ you 1 2 3 go okay time's up are you ready for 2 minute speaking yeah 1 2 3 go well I would say like my own experience it happened when I was the second year student that's how I create a group as work with like for the activity for the first year students and we group every student together in a group and I'm not serious about the major activity but for the university uh, activities like we call in Thai is the first meeting for all first year students in the university so the students have to receive some information that's important to them because this is one of activity that they have to pass and graduate from this universities. And there are two students who I cannot, I couldn't contact to him. I don't know what happened. And it's very hard because I got their phone numbers, their address, their email, their Facebook, but everywhere is code. And I feel like, are you a real one? Are you really have the body in this world? So I try to contact their parents, their family. We try every way to spy where you live, and I will got you the message by the like from the way that the real message like the letter and uh, one day after that before I sent the message he received my message and enjoy the group and everything is passed. I feel tough because that message is very important. I know this is didn't my business but okay time's up okay thank you so much เป็นไงบ้างพอเราพูดให้ถึง2 นาทีเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย แบบอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามีอะไรให้ขยายเยอะด้วยแหละพี่โอใช่ใช่ แต่ว่าพูดดีนะเอาลองคอมเมนต์ตัวเองซิ fluency เป็นยังไงบ้าง fluency fluency ดีค่ะ แต่ว่า grammar แบบว่ายังมีแบบว่ากลับไปแก้ใช่แล้วก็หนูคิดว่าแบบ
ที่หนูต้องพูดอะคือ past แต่หนูหันพูด present หมดเลย อ๋อโอ ใช่ เค received อือฮึ อ๋อได้แต่ว่า อือฮึ ภาพรวมก็ไม่เป็นไรก็ดึง fluency จาก present sim ก่อนก็ได้ โอเค แล้วก็ไป correct อีกทีหนึ่ง อือฮึ เดี๋ยวนะพี่ขอดูก่อนว่ามันมีแค่5เรื่องอะเพราะเราสกิปไป2เรื่องทำไงดี กลับไปก็ได้ ได้ไหมอะกิฟ ได้ อีกรอบ ค่ะ หนึ่งได้ปะ ได้ คืออย่างนี้คือแม้ว่าเราจะเคยพูดไปแล้ว แต่ว่ารอบ2น่าจะดีกว่ารอบแรกถูกไหมหมายความว่า โอเค จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสมมติแบรนด์7นะครับอันนี้พี่อ่านจากบล็อกเนี่ยเขาบอกว่า1ทาร์กอ่ะ1ท็อปิกอะครับอย่างเช่น let's say ว่าอันนี้ต้องพูดเรื่อง gift ถูกไหมครับหนูต้องพยายามพูดให้ได้2เวอร์ชันงงปะเช่นgift ตัวนี้เป็นเรื่องแบบรางวัลสมมุติเราให้ของขวัญให้แฟน เราให้ของขวัญให้เพื่อน มันก็จะ vary ละถูกไหมต้องพยายาม come up ด้วยไอเดีย2แบบเสมอ โอเค เพราะฉะนั้นหนูต้องเริ่ม gift อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ได้เนาะโอเค ได้ มาเลย one two three 1 นาทีนะครับ one two three go Okay, time's up. Are you ready for 2 minutes speaking? yes One, two, three, go. the situation that I received the special gift is always my birthday because people always give me the gift when it's time to my birthday. So the gift that I like and is the most valuable for me is card. Let's say that I am a person who like to make cards a lot. I make for friends, I make for my sister and my parents. So card is the most valuable gift for me because people have to concentrate and make plan what to do and what you need to write. Sometimes when you write, you don't like your handwriting, you have to like to dab it before you write in the real card. So that's why it's the most quality for me. And when someone gave me the special gift, of course, I feel like it's surprised and amazing. For it's always amazed me because I can't doubt or I cannot I couldn't know what the gift is, and I feel like so surprised, and I like to read the cards and it can keep and you can go back to read it again and again what you say. And for me, I always feel I always feel happy when I read the word that people read into it, and I like to keep it like with myself. For example, my sister's card she gave me before she went to America, so I keep it all the time, and I always read it when I miss her or like I need I need to know what she write. All The right, time's up. โอเค จบหรือยัง จบแล้ว จริงเปล่า ไม่ จริงๆ หมายถึง ยัง ว่า พูดไม่จบแต่ว่าแบบว่ามันเหมือนแบบมันเป็นประโยคที่จบตรงนั้นพอดี อ๋อโอเคอันนี้พี่กำลังจะบอกว่าพี่กำลังจำลองว่าแบบวันจริง expander ก็จะทำเหมือนพี่งงปะแต่จริงๆแล้วพี่ยังไม่ได้ interrupt เรานะเอาจริงๆอยากพูดจบแต่ว่าด้วยความที่มัน2 นาทีแล้วไงก็แค่นั้นเองเป็นไงบ้างคอมเมนต์ตัวเองครับผม fluency
fluency โอเคนะอันเนี้ยแต่ว่าแบบหนูนึก adjective ไม่ออกเลยอะพี่โดโด อ๋อ มาถึงตอนนี้มันแบบว่ามันแบบตื่นเต้น ใช่ไหม อือหือยิ่ง แล้ adjective ว เกี่ยวกับความรู้สึก grammar ล่ะ grammar grammar เป็น แบ ไง บหนูใช้ present แต่ว่าบางอันหนูว่ามันน่าจะใช้ past ก็ correct ไปทีนึงแต่ว่าแบบหลังจากนั้นก็พูดไปเลย ไม่เป็นไร เหมือนหนูจะ concern เรื่องการ self correction นะใช่ปะเอาอย่างนี้พี่กำลังจะบอกว่า self correction มันเป็นไปได้หมด พี่เองก็พูดผิดนะ grammar บางจุดนะครับ แต่ว่าหลักการก็คือว่าถ้าเรา fluent เนี่ยมันจะกลืนไปเองด้วยหมายถึงว่าแบบสมมุติว่าหนูมั่นใจว่าหนูพูด fluent เนี่ยต่อให้พูดผิดเนี่ยฟังยังไงมันก็ดูเหมือนถูกอยู่ดีงงปะ จริงเหรอ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป self correction เยอะเพราะว่ามันจะสื่อว่าเราอะไม่ fluent เราจะ detect ว่าเราผิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราโยนความผิดไปให้คนอื่นดีกว่า เราอย่ามองหมายความว่าแบบกำลังจะบอกว่าสมมุติว่าพี่ใช้ tense ผิดนะครับหรือว่าพี่ใช้คำศัพท์ผิด adverb adjective อะไรพวกนี้เนี่ยพยายาม flow ไปก่อนอย่างน้อยเนี่ย meaning มันได้มันก็ไม่มีปัญหาละนะครับอันนี้วิธีการทริคในเรื่องของการดึง fluency เพราะว่า fluency ต้องมาก่อน accuracy นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่ได้แบน7คือทั้ง fluency และ accuracy ต้องตีคู่ห้ามหลุดหมายความว่าสมมุติว่าหนูอยู่ที่ let's say นะอยู่ที่แบน6พี่ก็จะ force ให้เราขึ้น fluency ก่อนป๊อปพูดไปพูด2นาทีพูดไปเลยพอเรา fluency มาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น 6.5 อยู่แล้วแต่พอเราไป7ปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ย accurate grammar แต่นั่นก็หมายว่า fluency ห้ามหลุดหมายความว่าถ้า accurate grammar และ fluency drop ลงไปก็ต้องไปเริ่ม fluency ใหม่อยู่ดีงงไหม หมายถึงว่ามันก็จะกลับไปที่จุดเดิมแล้วก็ต้องมานั่งรัน fluency ใหม่ซึ่งทีนี้เนี่ยแต่คนที่ได้ 7.58 เนี่ย range ของ fluency และ grammar เนี่ยต้องตีคู่หมายความว่าคือหนูอะต้องมี backup fluency ก่อนแล้วนะครับแล้วก็ accurate grammar เนี่ยก็ต้องพยายามไปด้วยกันก็คือห้ามผิดเยอะ self correction ถามว่าทำได้ไหมทำได้แบน8ก็ยังมี self correction บ้างในเรื่องของ tense อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องพยายามเขาเรียกว่านั่นแหละก็พยายามตีคู่ตอนนี้ก็คือแบบว่า fluency ก็ได้แล้วตอนนี้หนูยืนพื้นอยู่ที่ประมาณพี่คิดว่าน่าจะอยู่ที่ 6.5 ละเรื่อง fluency นะแต่ว่า accuracy vocab กับ pronunciation ดีขึ้นมากแล้วนะครับ pronunciation เนี่ยก่อนหน้านี้เอาตรงนะ pronunciation เนี่ยถ้ามัน flat จะได้ 5.5 เองเพราะพี่เทรนหลายคนมากเพื่อนพี่ที่เป็นเภสัชเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยพูดแบบโมโนโทนอะแล้วเขาไปสอบแล้วได้ 5.5 จริงๆพี่อะไม่คิดว่าแบบหมายถึงว่าแบบเราแค่ประเมินว่าแบบเราต้องประเมินดีกว่าที่เขาประเมินอยู่แล้วหมายความว่าพยายามให้คะแนนที่สูงกว่า realistic ถูกไหมฮะในมุมพี่คิดอย่างนั้นแต่ทีนี้พอเราเข้าไปสอบปุ๊บอ้าวตรงตามที่เราว่าเลยหมายความว่ามันก็คือเป็นอย่างนั้นจริงๆงงที่พี่สื่อไหมหมายถึงว่าสมมติพี่พยายามเซฟคนที่มาเรียนว่าแบบน่าจะได้แบบประมาณนี้เอาจริงๆแล้วเขาอาจจะได้น้อยกว่าที่เราว่าก็ได้แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยสมมติเป็น monotonous pronunciation หรือว่าเป็นแนวแบบ monotone หรือว่าการ movement ไม่มีเลยออกเสียงชัดแต่ช้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลงแค่ 5.5 ถึง 6อะไรอย่างเงี้ย speaking พอได้ไหมฟีลนั้นใช่แต่ก็ภาพรวมก็แฮปปี้ถูกไหมค่ะ ขออีกสักเรื่องหนึ่งก่อนไปแล้วกันนะไหวไหมไหวค่ะแมกกาซีนไปแล้วเหลือ interesting journey ล่ะลองเปลี่ยนโลเคชันสินะ พร้อมนะ one two three go 1 minute speaking preparation time โอเคคาดหวังว่าจะได้ไปสักวันโอเค
All right, time's up. Are you ready for 2-minute speaking? เดี๋ยวนะคะขอ10 นาที10 วินาทีนิดนึง ได้ใจเย็นช็อก ๆช็อกเลยเหรอเว้อว่าไปง่าย เอาหนูเอาเป็นที่แบบสมมุติได้ไหมอะ ๆได้ไม่ต้องเป็นซีเรียสครับคำ ค อัพ วาม ขึ้น รู้ มา สึ เล ก ย ที่มัน speaking อะ เคยผ่านมามันหายไปหมดแล้วอันนี้โอเคคราวนี้รู้สึกยังไงโอเค 1 2 3 go Well, this tips is about travel by train to the south, and I hope that I can travel to Malaysia because I used to watch the video from YouTube about like 2 people who travel by train from Bangkok to Malaysia. And for me, I like to travel by train, especially to the south of Thailand because at the south of Thailand there are sea, beach, train, and many of trees, and I feel like I can relax with the nature around the way that I travel to. And the reason that I like to travel because the south of Thailand is the place that I would like to visit when I grow up or I have to do some career in the future. I would like to go to the south of Thailand because I like the southern food and the weather is not cold, not too cold. And for this experience, it doesn't happen, but for me, I can feel like the adventure that can heal me from the situation of COVID-19 and this experience when give me something like I will talk to people that I don't know and like I can get some new experience that I never have and travel by myself alone is one of my expectation that I need to before I like finish this program from bachelor degrees and I think travel All alone right time's up จ ก็ ริงๆแล้ว น่าจะ จริงๆแล้วจบไปเมื่อกี้ก็คือเป๊ะพอดีนะ ใช่ โอเค สุดยอดจริงๆแล้วหนูสามารถ timing เองก็ได้นะหมายถึงว่าลองพูดภายใน2 นาทีใช่พี่อยากเปลี่ยนการบ้านเป็นขอ timing 2 นาทีได้ปะหมายถึงว่าพอเราหนู record เนี่ยเอาแค่2 นาทีแล้วตัดออกมาเลยหมายถึงว่าพอเราถึง2 นาทีปุ๊บหนูก็คือ pause การ record เสียงไปเลยมันทำได้ใช่ไหมมันทำได้อยู่เนาะโอเค alright งั้นให้หนูเลือกครับผมจะเอาเรื่องไหน2 เรื่องนะ2 เรื่องเอาไหมพี่เราต้องสุ่มไหมแบบว่าหนูจะได้ไม่เลือกเองอะถ้าหนูเลือกเองมันก็จะเป็นหัวข้อที่หนูรู้สึกแบบปลอดภัยอ๋อโอเคเรามาให้คุกกี้ทำนายกัน ทราบยังไงสุ่มในนั้นเหรอไม่แบบเลือกมาสักอันหนึ่งก็ได้อย่างนี้พี่เลือกอันหนึ่งหนูเลือกอันหนึ่งได้กันได้ปะพี่เลือกข้อ14พี่เลือกข้อ14โอเคข้อ14หนูคิดว่าทาเวลเมื่อกี้โอเคไม่ใช่ large company นะครับพี่อยากให้เราพูดแต่ว่าขอ2 นาทีนะ2 นาทีเป๊ะเลยโอเคนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหนูเลือกครับ gift ไหม newspaper ไหม journey ไหม large company พี่เลือกแล้ว newspaper นะโอเคนะ2 นาทีตัดนะ2 นาทีคือแบบให้ได้แค่2 นาทีเริ่มตั้งแต่ well ปุ๊บอยู่ก็ไปจบที่2 นาทีเลยนะฮะไม่แต่ถ้าเกิน2 นาทีก็ record ใหม่ได้ปะหมายความว่าคือพี่จะดูว่า2 นาทีอ่ะเราพูดประมาณไหนเฉยคือมันจะเริ่มยากมันจะเริ่ม challenging ขึ้นนะครับเพราะก่อนหน้านี้พี่จะปล่อย flow ให้เราฝึกพูดฝึกไปก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยมันดูเหมือนว่าเข้า track แล้วแต่เพียงแต่ว่าต้องปั้นให้เป็นรูปร่างแล้วเข้าใจไหมนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนมีคำถามไหมมันไม่น่ามีอะไรแล้วเราเรียนคนเดียวไงนี่ไงworld cat ก็ทั่วไปเดิมๆครับผมก็แต่จริงๆแล้วหนูก็ทำได้ดีแล้วแหละ world cat พี่จริงๆแล้ว world cat เนี่ยมันจะช่วย reading หลักๆ
โอเคไหมหนูไม่ต้องไปวอรี่ว่าเฮ้ยทำไมต้องรู้ vocab เยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการรู้ vocab มันช่วย reading พี่ว่าสำคัญนะลองไปไล่ดูแล้วกันแต่จริงๆแล้วได้เรียนกับพี่ TOEIC ก็จะมานั่งเรียนตัวนี้ใหม่หมายถึงว่ามันเป็น vocab สำหรับน้องที่เรียน TOEIC อะครับลองว่าใช่นิสิตที่ จะ เรียน เก็บเรื่องนี้ไว้อุบไว้คนเดียว ใช่แล้วอยู่ก็แบบว่าก็ไม่ทำแล้วเพราะว่าเด็กที่เหลือหมายถึงว่า มันทำ เพื่อน ยู่ เราอ่ะจะต้องมานั่ง มานั่งหาตามนี้อยู่ไม่ก็คือหมายถึงว่า Dream ก็หาแล้วแต่เพียงว่าหาก่อนเพื่อนเฉยๆเก็ตป่ะหมายถึงว่า ใช่ คือเขาก็จะ หนู มา อาจจะรู้คำใหม่ที่แบบว่าเอาอันนี้ดีกว่าอะไร ไม่คือพี่อยากจะให้แชร์แหละ เพราะว่าพี่จะ random let's say ว่าในคลาสเนี่ยพี่ให้ไปแล้วละ30 คำทีเนี้ยพี่ก็จะรันมา30 คนซึ่งแต่ละเซกมันเกิน30อยู่แล้วหนูเข้าใจป่ะมันก็จะเหมือนหลอกอ่ะหมายถึงว่าเด็กเนี่ยนิสิตคนไหนที่ไม่ได้ทำจะรู้เลยว่าไม่ได้ทำเพราะว่าสมมติพี่ล็อกมา30 คนนะอันนี้โหดนิดนึงโดก็คือพี่สมมติ Dream เลขที่5พี่ก็จะถามเลขที่1เลขที่2เลขที่3เลขที่4มันก็จะรันมาเลย30 คนเพราะว่าเป็นไปไม่สำหรับบางเซตที่น้อยกว่า30 คนก็จะต้องมานั่งเริ่มรันใหม่เลขที่1เก็ตป่ะแต่ทีนี้เนี่ยสมมติว่า class session นั้นนะมันเกิน30let's say ว่าบางเซตมันมี40จบที่30 คนปุ๊บ31 standby นะวีคหน้าต่องงป่ะไม่งง ก็คือคนแต่ว่าใน30 คนมันก็จะมีคน miss class อยู่แล้วแต่ละวีคเราก็ต้องมานั่งรัน generate ไปเบาๆงั้นก็ฝากชาไปหาหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ได้มีคำถามแล้วแหละแฮปปี้งั้นก็ปิดคลาสนะครับพักผ่อนดีกว่า โอเค see you พรุ่งนี้9 โมงตรงนะฝาก remind เพื่อนที่ยังไม่ส่งการบ้านหน่อยด้วยละกันแต่ว่าพี่ไปโพสต์ในไลน์ละพี่ไม่แน่ใจว่าอยากได้ตัวเลขว่าใครส่งบ้างหนูช่วยนับให้พี่หน่อยได้ไหมฮัลโหลกลุ่มหนูเป็นกลุ่มแรกที่นับใช่หมายถึงว่าขอให้ head teacher ไม่ใช่ละ head student ทั้ง3 head student มันไม่ครบ week ทำไงดีมีคนไม่ฟีลไหมเดี๋ยวต้องไปคุยพรุ่งนี้ต่อแน่เลยเพราะว่าถ้าที่พี่ดูhead student ยังไม่มีมันยังแหว่งบาง week แต่ว่าทุกคนต้องช่วยกันไงคือพี่อยากกระจายให้ทุกคนทำเหมือนกันไม่งั้นมันจะหนักสมมติพี่ล็อกlet's say ว่าสมมติพี่ล็อกว่าบางคนที่เป็นหัวหน้าเขาก็จะเหนื่อยถูกไหมล่ะแต่ว่าพอเรากระจายปุ๊บอย่างน้อยมันก็ช่วยกันนะฮะงั้นก็ขออนุญาต off เพียงแต่เท่านี้แล้วก็ see you tomorrow 9 โมงตรงนะ crush โอเคค่ะ บายบายครับ บ๊ายบาย โอเค